สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับถกกันต่อเนื่องครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางนะครับคุณผู้ชมครับเอาเรื่องที่ใกล้ตัวเราก่อนวันนี้เปิดรายการมาเราก็พูดถึงเรื่องของราคาน้ำมันนะฮะที่มีการประกาศจากบางบริษัทว่าจะเพิ่มราคาน้ำมันขึ้นต่อลิตรนะฮะทำให้แถวยาวเหลือเกินนะฮะในการต่อแถวเพื่อจะเติมน้ำมันเพราะเข้าใจว่าน้ำมันของเราเนี่ยราคามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ประชาชนนั้นแตกตื่นนะฮะถามหานะความเด็ดขาดมั่นคงของรัฐบาลว่าตกลงเนี่ยจะดูแลสถานการณ์นี้อย่างไรล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีการประกาศใน Facebook ส่วนตัวบอกว่าจะตึงราคาน้ำมันนะฮะอย่างน้อยดีเซลเนี่ยให้เป็นออกไป15วันวันนี้ก็เห็นบริษัทที่ประกาศอัพราคาไปถอยลงมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเอาแหละสถานการณ์เรื่องของความไม่สงบที่ตะวันออกกลางมันมีผลกระทบไปทั่วโลกอย่างแน่นอนนะครับแต่ที่แน่ๆนะฮะทางเกาหลีเหนือเองผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคิมจองอึนนะก็อาจจะหนาวๆอยู่นะครับว่าจะเอายังไงต่อและบอกไม่เห็นด้วยกับการกระทำของสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลนะครับที่ไปถล่มอิหร่านนะครับหลายคนมองว่าอันนี้จะนำไปสู่การสู้รบที่อาจจะเกิดให้มีปรากฏการณ์สงครามโลกครั้งที่3หรือไม่เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์และพูดคุยกันต่อการเมืองไทยเองวันนี้ทางกกต.ก็ประกาศรับรองผลสสบัญชีรายชื่อ100รายชื่อเรียบร้อยนะฮะสำหรับสสเขตก็เพิ่มอีก3เขตนะจากเดิมตอนแรกประกาศไปเท่าไหร่นะ396ใช่ไหมฮะบวกอีก3ก็เป็น399ขาดอีก1เขตอันนี้ที่สุพรรณบุรีนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์นะประเด็นต่างๆร่วมกันนะครับกับท่านแรกนะครับขออนุญาตแนะนำท่านก่อนนะฮะสุภาพสตรีท่านแรกนะฮะสมาชิกวุฒิสภานะครับรองศาสตราจารย์ดร.นันทนานันทวโรภาสครับสวัสดีครับอาจารย์ครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับให้เกียรติกับรายการนะฮะมาเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันนะฮะท่านเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับท่านนันทิวัฒน์สามารถนะครับสวัสดีครับนันทิวัฒน์ครับและข้างๆท่านนันทิวัฒน์นะครับก็คือนักวิเคราะห์การเมืองนะครับคุณศักดานพสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณศักดานะครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับราคาน้ำมันมาดูกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมปั๊มเชลปั๊มคาวเทคก็มีการประกาศปรับขึ้นราคาถูกต้องไหมฮะก่อนหน้านี้นะครับสำหรับดีเซลเนี่ยพุ่งขึ้น4 บาท 20 สตางค์นะครับก่อนหน้านี้นะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็สำหรับคาวเทคเองฮะดีเซลก็ขึ้นไปที่8 บาทกับอีก80 สตางค์นะครับปรากฏนะฮะหลังจากที่ท่านนายกมีการประกาศโพสต์ Facebook ส่วนตัวตึงราคาน้ำมันดีเซลในราคาลิตรละ29 บาท 94 สตางค์เป็นเวลา15 วันนะครับนี่นะครับข่าวปั๊มเชลขอกลับมาครับกลับมาจุดเดิมนะฮะ4 บาท 20 สตางค์ก็ต้องปรับลดลงมาตามที่นายกประกาศเอาไว้สรุปแล้วนะฮะเอาประเด็นแรกก่อนเลยฮะท่านนันทิวัฒน์ครับเราจะต้องกังวลเรื่องของปริมาณน้ำมันอยู่หรือเปล่าฮะทำไมมันไม่เข้าใจทิศทางเหมือนกันนะเดี๋ยวปรับขึ้นปรับลงตามใจชอบหรือเปล่าไม่แน่ใจก็น่ากังวลนะครับคือที่ว่าน่ากังวลคือเราไม่รู้ว่าการสู้รบในอ่าวเปอร์เซียมันจะนานแค่ไหนนะครับเพราะว่าประการสำคัญเลยก็คือทางอิหร่านประกาศปิดช่องแคบฮอร์มุซไอ้ช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่เรือน้ำมันเรือขนส่งน้ำมันจากคูเวตจากกาตาร์อะไรต้องผ่านนะครับตรงเนี้ยมันคือ20 กว่า%ของน้ำมันที่ผ่านไอ้ช่องตรงเนี้ยช่องฮอร์มุซเนี่ยนะครับถ้ามันปิดแล้วมันก็จบนะครับมันออกมาไม่ได้แล้วเมื่อวานนี้ก็เพิ่งขึ้นไปยึดเรือน้ำมัน1 ลำนะครับผมจำไม่ได้ของคูเวตถ้าผมจะจำไม่ผิดนะครับแล้วทางฮูตีก็ประกาศว่าเส้นทางทะเลแดงห้ามเรือทุกชนิดผ่านมันก็ผสมโรงกันทำให้การขนส่งน้ำมันเนี่ยผมมั่นใจได้เลยครับขาดแคลนแน่นอนนะฟันธงไปเลยว่าขาดแคลนแน่นอนขาดแคลนแน่นอนแสดงว่าราคาน้ำมันขึ้นแน่นอนชัวร์ขึ้นแน่นอนครับคือผมเรียนว่ามันขึ้นแน่นอนนะอันที่สองก็คือว่าระยะทางขนส่งมันมาไกลมันต้องแพงอยู่แล้วถ้าเล็ดรอดมาได้นะเราไม่ถูกยึดถูกยิงเนี่ยนะครับประการสำคัญก็คือว่าเราจะซื้อน้ำมันบริโภคน้ำมันราคาแพงหรือเราจะขาดแคลนน้ำมันเราต้องเลือกเอามี2 ทางให้เลือกเท่านั้นใช่ครับจะบริโภคราคาน้ำมันที่แพงขึ้นครับ
หรือเอาถ้าเราไม่บริโภคราคาน้ำมันที่แพงขึ้นก็ ไม่มีน้ำมันใช้นะครับ โอ้แต่มันเป็นทางเลือกที่มันไม่ค่อยน่า ไม่น่าพิรม ไม่น่าพิรมทั้งสองทางเลยนะ ไม่น่าพิรม อาจารย์วัฒนา แต่สิ่งที่รัฐบาลหรือท่านนายกประกาศไปเนี่ยผมเรียนว่าผมเห็นด้วยนะคือวันนี้ความสามารถในการกลั่นน้ำมันของโรงกลั่นบ้านเราเนี่ยมีความสามารถเหลือมากนะครับกลั่นแล้วน้ำมันเราเหลือใช้นะครับเรามีการส่งออกน้ำมันนะครับไปนอกประเทศไม่นับไปส่งลาวนะผมก็ถามว่าเราระงับส่ง2 เดือนไปเลย ไม่ต้องส่งอ่ะ ไม่ต้องส่งออก เอาแบบนี้เลย ใช่แบบนี้เลย แล้วน้ำมันจะถูกลงเพราะว่าซัพพลายมันเหลือการบริโภคเหลือเกินดีมานด์ไงถูกไหมครับ บริษัทน้ำมันต้องร่วมมือกับรัฐ ถ้าไม่ร่วมมือกับรัฐในการดึงน้ำมันดีเซลลง เราไม่ให้ส่งเบนซินออก เพราะทุกวันนี้เซอร์พลัสมันที่เบนซินครับนะครับดีเซลเรากลั่นได้ไหมกลั่นได้แล้วเหลือพอใช้แน่นอน แต่ถ้าเราไม่ให้ส่งเบนซินออกดีเซลมันต้องถูกบังคับโดยอัตโนมัติครับ นี่ที่ท่านบอกว่าไม่เกี่ยวกับลาวถูกต้องไหมเพราะ ไม่เกี่ยว เพราะเรายังไงเราก็ต้องส่งไปเพราะเรา เนี่ย นำ เรา ข้ ให้ไปเลยครับเขาใช้วันละ7 ล้านก็ให้ไปเลย โอเค 7 ล้านลิตรเราไม่ว่าอะไร แต่เรากำลังพูดถึงประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่ประเทศลาว เราส่งไปประเทศเดียวครับ เราส่งไปสิงคโปร์ อ๋อ ครับ ก็คือท่านกำลังจะบอกว่าระงับส่งเลยไม่ต้องส่ง แล้วก็ส่งเลย 2 เดือน จนกว่าศึกนี้จะจบ เรามีน้ำมันเหลือใช้แน่นอน มีเหลือใช้แน่นอน แล้วราคาจะไม่ได้พุ่งกระฉูดด้วย ครับ มันเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม อยู่ที่ เอาเท่านี้ ความกล้าหาญของท่านนายก อาจารย์ธนาทำไมยิ้มไง คือ ความกล้าหาญของท่านนายกนะ คือเรีย ต้อน งก คิ ล้า ด หาญ ว่ามันจะเจอปรากฏการณ์ที่เราน้ำมันก็ขาดแล้วก็ต้องใช้ราคาแพงด้วย มันไม่น่าจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง มันอาจจะได้เราจะเจอทั้งสองอย่างเลย เพราะว่าจากการที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยออกมาประเมินว่าเรามีน้ำมันสต็อกอยู่ 60 วัน เราก็คิดว่า 60 วันเนี่ยมันอยู่ที่โรงกลั่นไม่ใช่มันยังลอยอยู่ในทะเล อยู่ระหว่างการเดิน อยู่ ทาง ในระหว่างการเดินทางเนี่ย28 วัน หมายถึงว่า จำนวน เรามีแค่ 32 วันที่ใช้อยู่ณโรงกลั่น28 วันนี่หมายถึงอยู่รอดปลอดภัย เดินทางมาถึงโรงกลั่นที่ประเทศไทยได้ ซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นที่หวั่นใจอยู่ แล้วก็ไม่น่าวางใจเลย เพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขามีประมาณ 200 กว่าวันเนี่ยเขาก็เริ่มแพนิคเขาก็เริ่มตื่นตระหนกตกใจแล้วว่าจะทำยังไง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นวิกฤตใหญ่ ซึ่งประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเข้าใจว่าสงครามเนี่ยมันเกิดขึ้น มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรัฐบาลไทยอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่เราก็ต้องรับมือกับมัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ต้องยอมรับความจริงว่าสต็อกน้ำมันเราน้อยจริงๆ เราน้อยจริงๆทำยังไง ตอนนี้ก็ต้องให้ประชาชนเนี่ยยอมรับความจริงและเข้าใจว่าเราจะต้องเผชิญกับภาวะอันนี้ อย่างแรกเลยก็คือ เรากำลังจะอยู่ในภาวะที่อาจจะขาดแคลนได้ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันประหยัดมาตรการประหยัดรัฐบาลต้องออกประกาศออกมาเลย แล้วก็ให้ประชาชนภาคเอกชนเนี่ยร่วมช่วยกันแล้วตอนนี้ work from home ต้องมาแล้วไม่ใช่รอจนน้ำมันหยดสุดท้ายแล้วเราค่อยประหยัดน้ำมัน เรายังเอาอยู่ไม่เราต้องยอมรับแล้วสิงคโปร์เนี่ย alert ตั้งแต่ day 2 ก็คือวันที่ 2 ของสงครามเขาออกมาประกาศ 6 มาตรการเลย ชัดเจน เขาบอกว่าเราต้องเผชิญกับมันแล้วเราต้องประหยัดแล้วเราต้องประหยัดแล้ว สิงคโปร์แสดงว่าเขามองการไกลเขามองเสร็จปุ๊บเขารู้เลยว่ามันต้องเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวอย่างนี้ก่อนเลย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ใช่ประเทศผู้ผลิตไงฮะ โอเค เราไม่มีเราต้องนำเข้า แล้วภาวะมันเป็นอย่างนี้สู้กันอยู่ที่ตรงเนี้ย โอเค ช่องแคบฮอร์มุสอยู่ตรง แต่ นี้ มันกระทบเรา มันกระทบเราอย่างรุนแรงแล้วเรานำเข้าน้ำมันเนี่ย 4.6% ของ GDP มันกระทบมากที่สุดในอาเซียนแล้ว งั้นผมนิดนึงก่อนที่ผมจะไปที่คุณศักดาเพิ่มเติมกับคุณนันทิวัฒน์นะครับอาจารย์นันทนาคิดว่าอย่างที่คุณนันทิวัฒน์บอกว่านายกรัฐมนตรีต้องกล้าที่ตัดสินใจว่าไม่ส่งออกน้ำมันไปประเทศที่ 3 ต้อง กล้าไหมฮะ ต้องกล้าหาญอย่างยิ่ง ต้องกล้าหาญอย่างยิ่ง แล้วก็ต้องบอกกับคนในประเทศด้วยว่าไม่เพียงแต่ไม่ส่งออกนะในประเทศเนี่ยต้องประหยัดการใช้แล้วอ่ะต้องทำยังไงที่จะให้มันมีจำกัดแล้วใช้ได้นานที่สุด ได้คุณศักดามีอะไรเสริมตรงนี้ไหมฮะนายกกล้าไหมเอาผมพูดตรงๆมันกระทบหลายชิ่งเลยนะ อย่าไปพูดว่านายกกล้าเปล่า ผมว่านายกไม่ทำอะไร อุ้ย โอ้ยเจ็บนะ นายกไม่ทำอะไรได้ยังไงล่ะโพสต์เฟซบุ๊กไง บอกว่าตึงราคาน้ำมันดีเซลนี่ไง 15 วัน 15 วัน15 วัน ฮะ ก็อาจารย์บอกเลย ฮะ ท่านผอก็ยังพูดเลยว่า ฮะ สถานการณ์
สงครามระหว่างอิหร่านกับ ฮะ สหรัฐอเมริกาเนี่ย ครับ มันเป็นสงครามที่เป็นอาจจะเป็นเรื่องปกติของคนที่ประเทศที่อยากจะก่ออาชญากรรมทางสงครามนะ ครับ แต่การสงครามเนี่ยผมมีความเชื่อว่า ผมไม่ได้อยู่กับความมั่นคง แต่เท่าที่สังเกตเนี่ยเขาไม่ได้ยาวนานยืดเยื้อขนาดนั้นหรอก ครับ ลำดับแรกเนี่ยหนึ่งคนไทยทั้งหมดรวมถึงนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยต้องไม่ตื่นตระหนก การตื่นตระหนกเนี่ยมันจะทำให้พี่น้องประชาชนตื่นตระหนกไปด้วย ครับ คุณไม่ต้องไปวางแผนอะไรหรอกให้กับประชาชน อืม คุณวางแผนของส่วนรัฐบาลเถอะ อืม ส่วนของรัฐบาลเนี่ยจะทำได้สัก2-3 เรื่อง เพื่อเป็นการรองรับ อืม ถ้ารัฐบาลเนี่ยมีอำนาจเต็ม หรือเชื่อว่าตัวเองจะมีอำนาจเต็ม อืม ในระยะเวลาอันสั้นลำดับแรกอย่างที่ท่านผอว่าแหละครับ อืม ลำดับหนึ่ง ถ้าสถานการณ์อย่างนี้ในระยะเวลาอันสั้น เราไม่ส่งน้ำมันออกไปประเทศลาวได้หรือไม่นี่ประการแรก เพราะเราต้องเอาไฟฟ้าจากเขาด้วย อ่า แลกกัน เราก็ต้องพูดคุยไง โอเค เนี่ยคือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำ อ่ะ คือไม่ส่งเนี่ยมัน โอเค ไม่ได้หมายว่าโดยสิ้นเชิงนะ อ่า รัฐบาลสามารถเจรจาได้นี่ โอเคในมุมนี้ได้ นี่ประเด็นที่หนึ่ง อีกประเทศหนึ่งที่ ปัก ท่านนันทิวัฒน์พูดเลยสิงคโปร์ ครับ ได้ไหม อันนี้สิงคโปร์อาจจะเป็นเงื่อนไข เพราะเราไปผูกติดราคาน้ำมันอยู่กับเขาด้วย อันนี้อาจจะเป็นข้อตกลง ซึ่งมันเกินกว่าเงื่อนไขของการแลกเปลี่ยนประเด็นนี้ อ่า แต่ผมกลับมามองว่าประการที่สองนะครับว่า ในระหว่างที่เราเนี่ยเคยเปิดปั๊มน้ำมันที่ ครับ ใช้ในประเทศอย่าง ครับ อย่างฟุ่มเฟือยอย่างเต็มที่เสรีเลยเนี่ยเราวางมาตรการได้ไหม คนที่วางมาตรการเนี่ยขอความร่วมมือนะ ไม่ใช่เป็นมาตรการบังคับ โอเค ไม่ใช่บังคับใช้ แต่ขอความร่วมมือว่า ในสถานการณ์เนี่ยยังไม่นิ่ง อืม เราไม่รู้ว่าสถานการณ์การรบภาคตะวันของตะวันออกกลางเนี่ย จะไปขนาดไหน จะยืดเยื้อยาวนานมากน้อยขนาดไหน ครับ ฉะนั้นในการเตรียมรับมือเราต้องมีการมาตรการประหยัดการ โอเค ใช้พลังงาน พอเห็นภาพ อันเนี้ยข้อที่สองอันเนี้ยรัฐบาลทำเลยทำเงียบๆ ถ้าทำแล้วตื่นตูมมันก็เป็นการตื่นตระหนก อืม และมันก็จะเปิดช่องให้ อ่ะ การกักตุนบ้างก็ดี การขึ้นราคาน้ำมันก็ดี หรือพี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะ โอเค ตื่นตระหนกกับสถานการณ์นี้ อ่ะ ซึ่งความเป็นจริงมันยังห่างไกล อ่ะ ประเด็นสำคัญก็คือว่า การลบพุ่งในลักษณะอย่างนี้ในโลกยุคปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยมันไม่น่าที่จะยาวนาน น่าเชื่อว่าจะยังไม่ยาวนาน ได้ท่านรองผอท่านนันทิวัฒน์คิดยังไงในประเด็นนี้ คือสถานการณ์สงครามเราไม่รู้นะครับอเมริกาบอกว่าครึ่งเดือนเนี้ยจบนะ15 วันจบ แต่อิหร่านบอกว่าเตรียมการรบ 2 ปีก็ไม่หมด คือเขาบอกว่าของเขาเหลือเยอะเขาสามารถยันได้ 2 ปี ถามว่าเชื่อได้ไหมนะโมขนาดเนี้ยไหวไหม แต่ที่ผมให้ข้อคิดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ารัสเซียเนี่ย ครับ รบกับยูเครน 10 ลุม 1อ่ะ3 ปีแล้วยังรัสเซียยังไม่เจ๊งนะ ยังอยู่ได้ ถูกบีบทุกอย่างถูกป๊อกถูกสารพัดที่จะบอยคอตที่จะบีบรัสเซียให้ยอมแพ้ แต่ 3 ปีแล้วครับ รัสเซียยังอยู่ได้ อืม ทำไมเขายืนกันได้นะ ต้องคิด อิหร่านถูกปิดล้อมถูกบอยคอตถูกทุกอย่างนะ แบบเดียวกับพม่าโดนเนี่ย แต่เขาก็อยู่ได้ ครับ นะครับ ไม่อยู่เฉยๆ ดันพัฒนาอาวุธ ทั้งโดรนทั้งจรวดขีปนาวุธอะไรต่างๆ ครับ และเขาบอกว่าเขาสต็อกเยอะนะครับ วันนี้เนี่ยเอาเรื่องน้ำมันสั้นๆก่อนนะ ผมอยากจะบอกรัฐบาลว่าเรามีแหล่งน้ำมันนะไม่ใช่มีวลาดิวอสต็อกเนี่ยพร้อมปล่อยน้ำมันให้เรา แต่เราพร้อมขัดใจอเมริกาไหม พร้อมขัดใจกับประเทศตะวันตกไหมที่เราจะไปซื้อน้ำมันจากรัสเซีย ถามว่าน้ำมันของบรูไนก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะที่เราเอามาได้นะครับ ในฐานะประเทศอาเซียนด้วย อาเซียนด้ กั วน ยกันอันหนึ่ง เรา ในอาเซียน เราก็น่าจะเอามาได้นะครับ คือแหล่งน้ำมันดิบใกล้ตัวเราเนี่ย มี ไม่ใช่ไม่มีปัญหาคือวันนี้เนี่ยจะให้ผู้ค้าน้ำมันไปเจรจา หรือรัฐบาลจะไปเจรจาแล้วเอามาแล้วให้ลงกลั่นที่บ้านเรากลั่น ประเด็นอยู่ตรงนี้มากกว่า ใช่ครับ จะตัดสินใจยังไง ใช่ครับ ต้องการความเด็ดเดี่ยวของรัฐบาล วันนี้ผมก็เห็นใจนะเขายังไม่ใช่รัฐบาล โอเคโอเคใกล้ละใกล้จะมีรัฐบาลแล้วใกล้ละเห็นไหมเราได้ข่าวด้วยนะคุณผู้ชมว่าตกลงพรรคกล้าทำตอนแรกบอกว่าทางภูมิใจไทยไม่เอา ไปมาตอนนี้เริ่มมีข่าวเล่าข่าวลือว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรรคกล้าทำ
มาคุยกันก่อนคือสถานการณ์มันเปลี่ยนไปอีกแล้วคุณผู้ชมครับ และการรับรองนะฮะสสบัญชีรายชื่อนะฮะรวมถึงบัญชีสสเขตอีก2ท่านอีก3ท่านเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ไดนามิกนะฮะของการจัดตั้งรัฐบาลเปลี่ยนไปหรือเปล่า และความรวดเร็วในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้หรือเปล่าเพราะสถานการณ์ตะวันออกกลางกับตอนนี้มันอาจจะเชื่อมโยงกันโดยทางอ้อมก็ได้นะฮะอาจจะเร่งเป็นตัวเร่งที่ทำให้เราต้องมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแต่อีกประเด็นหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีเหนือออกแถลงการผ่านสำนักข่าวกลางเกาหลีนะฮะ KCNA โดยประนามการโจมตีของสหรัฐและอิสราเอลต่ออิหร่านว่าเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยร้ายแรงที่สุดคำถามมาเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนักวิเคราะห์หลายๆท่านมองว่าความเคลื่อนไหวที่ดุดันของเกาหลีเหนือพี่คิมจองอึนเนี่ยคนเนี้ย คือเอาตรงๆเลยพี่คิมเนี่ยกังวลลึกๆครับว่าเขาจะเป็นรายต่อไปหรือเปล่าเพราะไอ้การพุ่งเป้าของสหรัฐที่ไปโทษนะฮะไปสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านเนี่ยเฮ้ยมันทำให้เห็นแล้วนะทำให้ทั่วโลกได้เห็นแล้วนะต่อให้คุณจะอยู่ที่ไหนยังไงต่อให้มีระบบความปลอดภัยขนาดไหนเราเด็ดหัวคุณได้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ประเด็นนี้ครับสักครู่เลยครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyอยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือก ลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กันทั้ง3ท่านนะฮะท่านนันทิวัฒน์นะครับแล้วก็คุณศักดาแล้วก็อาจารย์นันทนานะฮะผมเข้าประเด็นเรื่องของผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือนิดนึงนะคุณผู้ชมครับประนามการกระทำของสหรัฐและอิสราเอลที่ไปถล่มอิหร่านนะครับต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าจริงๆเนี่ยโลกก็มองท่านผู้นำสูงสุดคิมจองอึนเนี่ยเหมือนเป็นไม่ธรรมดาแหละเป็นคนที่เกเรนิดนึงด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือเขาพยายามสื่อตะวันตกภาษาเขาเรียกว่า1ในตองอูเหมือนกันวาดภาพออกมาว่าคนเนี้ยเป็นคนแบบว่านะสวนตลอดสวนกระแสตลอดนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ดื้อเป็นคนที่นะพยายามที่จะโชว์พราวตลอดคราวเนี้ยมันมีรายงานออกมาแบบนี้ว่าคิมจองอึนเขาอาจจะกังวลหรือเปล่าว่าการไปสังหารผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือของขออภัยของอิหร่านเนี่ยทำให้เกาหลีเหนือเองผู้นำสูงสุดเนี่ยกังวลว่าตัวเองจะเป็นรายต่อไปหรือเปล่าท่านนันทิวัฒน์มองประเด็นนี้ยังไงผมไม่คิดว่าเขากังวลอะไรนี่ในส่วนตัวผมเลยนะครับเพราะว่าเขายืนมาจุดนี้เนี่ยเขาท้าทายมาโดยตลอดเขาต้องระวังตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าอเมริกันอยากจะสร้างปัญหานะครับ
หรืออยากจะก่อสงครามกับเกาหลีเหนือ ครับ นะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาประกาศออกมาว่าเขาเข้าข้าง หรือยืนเคียงข้างกับอิหร่านเนี่ยก็ธรรมดาครับเพราะว่าเกาหลีเหนืออิหร่านพัฒนาอาวุธไปพร้อมๆกันแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกันตลอดนะครับวันนี้เกาหลีเหนือประกาศแล้วว่าของหมดเดี๋ยวฉันส่งให้นะครับและของเกาหลีเหนือก็ไม่ใช่ว่าคุณภาพเลวเกลนะรัสเซียก็เอาไปใช้เหมือนกัน ไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะใช่นะครับรัสเซียก็เอาไปใช้เหมือนกันตอนนี้ปัญหาของเกาหลีเหนือเนี่ยผมไม่คิดว่าอเมริกาหรือPresident Trump เนี่ยจะกล้าเล่นกับเกาหลีเหนือนะเพราะเกาหลีเหนือเนี่ยสมมุติว่าจะทำกับสิ่งที่ทำกับอิหร่านอยุธยาคาไมเนอีเนี่ยนะครับสังหารปุ้มเดียวจบเกาหลีเหนือจะจบอย่างนั้นได้ไหมยิงได้อาจจะตายได้แต่เขาก็เหมือนกับอิหร่านเหมือนกันคือมีเตรียมคนสำรองไว้หมดเรียบร้อยนะครับคุณทิงก็จะเห็นได้ว่าอิหร่านเนี่ยไม่ใช่ตายแค่คนเดียวนะผู้นำทหาร7 คนไปพร้อมกัน ผู้นำเหล่าทัพอีก40 คนไปบึ๊บในวันเดียวกันเลยแต่ระบบของเขาได้กระจายอำนาจกระจายการสั่งการเป้าหมายมันถูกกำหนดไว้หมดเรียบร้อยแล้วว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นบัญชีรายชื่อเป้าหมาย1 2 3 4 5จะประกาศทุกคนทุกหน่วยทำงานแยกกันทำต่างคนต่างทำ decentralize ไปเลยฟึบ ใช่ แยกออกไปเลย นะครับเขาต่างคนต่างทำเขาชัดเจนเนี่ยวันนี้ผู้นำก็ยังไม่มีนะใช่ไหมตัวผบ.ก็รักษาการนะแต่เขายิงเป้าหมายโดยชัดเจนทุกเป้าหมายนะครับวันนี้ถ้าเกิดเรื่องนี้อย่างนี้เหตุการณ์อย่างเดียวกันกับอิหร่านมาเกิดกับเกาหลีเหนือแปลว่ารัฐบาลอเมริกันหรือคนอเมริกันต้องเผชิญหน้ากับนิวเคลียร์นะเขามีนะแล้วเขายิงถึงด้วยนะมีโอกาสไม่ใช่มีโอกาสเขายิงได้เลยหมายถึงมีโอกาสที่เขาจะบ้าถึงขนาดนั้นถ้าเล่นกับเขาก็เล่นกับผมเชื่อว่าเขามีการเขาเรียกเหมือนแผนการรบไม่เรียบร้อยแล้วว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะทำอะไร1 2 3 4อาจารย์นันทนามองตรงกันไหมครับคือคล้ายๆกันค่ะคือมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกาหลีเหนือไม่ได้ตั้งใจที่จะยืนตรงข้ามกับอเมริกาจริงๆหรอกแต่เขาในเรื่องของเกมเทอรี่เขาก็พยายามที่จะสร้างอำนาจต่อรองเพราะถ้าเผื่อวันแรกเลยเขาบอกว่าเขาอยู่ข้างอเมริกาเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขา nothing ไม่มีความหมายอะไรแต่ถ้าเขาเปิดตัวออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยอเมริกาก็จะมองเขาแล้วก็จะไปคุยกับเขาอย่าลืมว่าคิมจองอึนกับทรัมป์เนี่ยมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันจำได้ไหมคะสมัยแรกเลยทรัมป์เป็นประธานาธิบดีปั๊บไปเยือนเกาหลีเหนือเลยนะจริงๆเขาคุยกันได้แล้วก็ตรงเนี้ยมันเหมือนกับเขาพยายามที่จะสร้างอำนาจการต่อรองว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาก็มีจุดที่อเมริกาจะต้องเกรงใจและตรงเนี้ยมันก็ไม่ทำให้อเมริกาเนี่ยไปลุกรานเขาแต่ถามว่าถ้าเปิดศึกกันจริงๆแน่นอนเขาสู้ไม่ได้แต่เขากำลังจะบอกว่าอันเนี้ยเขาก็เป็นผู้เล่นที่สำคัญเพราะเขามีหัวรบนิวเคลียร์อยู่แต่เขาก็จะไม่ยอมอเมริกาแบบชนิดที่แบบมาเป็นลูกกระจอกเขามีราคาของเขานั่นคืออำนาจในการที่จะเจรจาต่อรองซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะปลอดภัยเขาจะปลอดภัยภายใต้อำนาจที่เขาต่อรองได้ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาต้องประกาศออกมาอย่างนี้ก่อนแต่มันไม่ถึงขนาดว่าการประกาศอันนี้คือการแบ่งขั้วกันทันทีไม่ใช่เขาใช้วิธีการสื่อสารเพื่อที่จะให้อเมริกาเนี่ยให้ราคาเขาคุณศักดาคิดว่าการสู้รบของอิสราเอลกับอเมริกากับอิหร่านตอนนี้มันจะยืดเยื้อไหมในมุมส่วนตัวก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะถามต่อเพราะว่ามันยืดเยื้อไม่ยืดเยื้อมันจะมีผลกับประเทศไทยกับการเมืองไทยด้วยสั้นๆคือไม่น่ายืดเยื้อเพราะเหตุผลเนี่ยเพราะว่าถ้าเป้าหมายของอเมริกาเนี่ยอาจจะต้องการแสดงความยิ่งใหญ่ในฐานะประธานาธิบดีทรัมป์ในวาระนี้นี่คือประเด็นสำคัญฉะนั้นการรบยืดเยื้อก็เกิดการสูญเสียการแสดงแสนยานุภาพศักยภาพเช่นกล้าถล่มผู้นำอิหร่านได้2การถล่มได้อย่างแม่นยำ3และการถล่มครั้งนี้เนี่ยถล่มเพื่อให้ประเทศในสังคมนิยมเนี่ยในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยได้เห็นศักยภาพแสนยานุภาพและความตั้งใจจริงก็เพียงพอแล้วฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องยืดเยื้อเพราะการยืดเยื้อเนี่ย
ในกลุ่มประเทศเนี่ยมันก็เป็นการเมืองระหว่างประเทศ การเมืองระหว่างประเทศก็ไม่ได้แตกต่างกันในแต่ละประเทศ ครับ ซึ่งแตกต่างกันในเชิงบริบทเท่านั้นเอง ครับ ฉะนั้นเวลาเรามุมมองต่อทัศนคติวิธีคิดของผู้นำการเมืองระหว่างประเทศอย่างคุณทำเนี่ยเขาต้องการความแสดงความยิ่งใหญ่หรือความโดดเด่นในฐานะ เท่า ค นั้น น เหรอ อยู่ในตำแหน่งเท่านี้เท่านั้นเองเพราะส่วนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจ ระบบของการเจรจาต่อรอง การแสดงพละกำลังด้วยอาวุธสงครามเนี่ยมันอาจจะถูกวีโต้จากกลุ่มประเทศสังคมนิยม หรือกลุ่มที่ไม่ได้เป็นค่ายเสรีกับเขาได้เหมือนกัน แต่ ก็ป็น เขาต้องการทรัมป์ต้องการ regime change ไม่ใช่เหรอฮะเปลี่ยนระบอบไม่ใช่เหรอครับเขาต้องการตรงนั้นไม่ใช่เหรอฮะแล้วการเปลี่ยนระบอบนั้นเขาเด็ดเบอร์หนึ่งก่อนแล้วแหละปึ้งไปทั้งขบวนเลย เขาลบ แล้วก็ ไม่ ต้อง ได้ เปลี่ยน ในความเห็นส่วนตัวนะ ฮะ เขาจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็แล้ว แต่ในค่ายของอาวุธยุโทโธปกรณ์ หรือว่าขีปนาวุธ หรือแสนยานุภาพเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ไม่ทำให้จบได้ในวาระของประธานาธิบดีทำหรอก เพราะฉะนั้นคุณสดามองว่านี่คือเข้าไปปึ้งโอเค เป้าหมายเสร็จแล้วผู้นำสูงสุดโดนสังหารเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆถอย แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เขารู้ว่าโลกรู้ว่าเขามีความยิ่งใหญ่ เขามีความเด็ดเดี่ยว เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าสู่โหมดของการเจรจาต่อรอง คือที่เหลือ ไม่จำเป็นต้องลบตลอด มันจะเป็นอย่างนั้นมากคุณนันท์ ผมเอาประสบการณ์เก่าของอเมริกาเล่าให้ฟังนะครับการลบการสังหารกัดดาฟีล้มกัดดาฟีเพราะต้องการน้ำมันของลิเบียนะครับแล้วก็เอาบริษัทน้ำมันอเมริกันเข้าไปสูบน้ำมันที่ลิเบีย วันนี้ลิเบียก็ยังแตกกระสานสั้นเซนอยู่นะครับนี่ถามว่าอเมริกันประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จนะครับการลบในทะเลทรายนะครับสงครามทะเลทรายของอิรัก Desert ก็ Storm เดสสตอมเนี่ยก็ซัดดับไป ก็ไป นะครับได้น้ำมันนะครับวันนี้ถามว่าลงทุนกับอิหร่านเนี่ยหนักกว่าไหมหนักนะครับหนักเพียงแต่ว่าวันนี้ยังไม่มีกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไปเท่านั้นเองนะแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงระบอบในอิหร่าน ถามว่าอยู่ในใจไหมอยู่ แต่ถามว่ามันจะได้ไม่ได้นะอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ที่อยากจะได้นี่คืออยากได้น้ำมันอีก 20% นะของโลกอ่ะใช่ไหมครับแล้วถ้าได้น้ำมันตรงนี้แปลว่าตัดแข้งตัดขาจีนนะจีนจะขาดน้ำมันที่ตัวเองใช้อยู่ในประเทศเนี่ยอีก 20% นะครับนะแล้วมันอิหร่านคือด่านหน้าหรือภาษาโบราณที่เราเรียนgeopolitics กันเนี่ยนี่คือฮาร์ดแลนด์ของรัสเซียนะครับเป็นประตูหน้าที่จะเข้าสู่รัสเซียถ้าได้ตัวนี้รัสเซียถูกล้อมเรียบร้อยสนิทนะครับนี่คือวิธีการมอง geopolitics ของเขานะครับฉะนั้นจะอยู่ดีๆ15 วันแล้วถอยโดยที่ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยได้ฆ่าคน 2-3 คนผู้นำตระกูลเดียวเนี่ยเหรอผมว่าไม่ใช่วิธีคิด เขาต้องการ น้ำมัน ที่เขาต้องการน้ำมัน ไปเวเนซุเอลาไปฉกขึ้นมาเนี่ยเอาอะไร น้ำมัน อืม ตรงนี้ก็จะเอาน้ำมัน ถูกต้องครับ ถ้าเขาได้จบเลยนะ ถูกต้อง กุมอำนาจ ถูกต้อง ทั่ว เอา โลก เปโตรดอลลาร์จะกลับมาทันที ถูกไหมครับ วันนี้เปโตรดอลลาร์ไม่มีซื้อขายน้ำมันโดยเอาสกุลอะไรก็ได้นะวันนี้เปโตรดอลลาร์จะกลับมา คุณจินครับ ผมขออนุญาตเสริมท่านผอนิดหนึ่งว่า ในมุมของผมเนี่ยผมหมายถึงว่ากลยุทธ์หรือยุทธการในการปฏิบัติการด้วยความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวโจมตีผู้นำอิหร่านเนี่ยผมมีความเชื่อว่าสภาวะของคนโดยทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะบ้าการลบหรือไม่บ้าการลบก็แล้วแต่ ยุทธการขนาดนี้เนี่ยเพียงพอสำหรับการที่จะเข้าไปสู่อีกโหมดหนึ่งของการเจรจา แต่เป้าหมายอาจจะคงเดิมได้ แต่ยุทธการของการลบพุ่งแบบยาวนานที่คุณทินถามเนี่ยผมคิดว่ามันจะเปลี่ยนโหมดไป ผมมีความเห็นอย่างนี้ดังนั้นการยืดเยื้อเนี่ยมันจะไม่ยาว อันนี้เขามองได้นะแต่คุณธนิวัฒน์ไม่ได้ ผมเติมนิดเดียวครับเติมนิดเดียวการเจรจากำลังเกิดขึ้นแล้ว ครับ นะครับวันนี้เนี่ย4 ประเทศอาหรับขอร้องปูตินให้เข้ามาเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยการสู้รบนะครับมีการติดต่อจากทรัมป์หาคนกลางไก่เกลี่ยเหมือนกันเดิมทีว่าจะเอาอิตาลีมาเป็นคนกลางแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าไม่ใช่ต้องไปหาปูตินเหมือนกันถามว่ามีความพยายามในการติดต่อคนกลางที่มาช่วยพูดจาเกลี้ยกล่อมอิหร่านให้ยอมเลิกไหม
คนเดียวที่จะพูดกับอิหร่านได้คือปูตินเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่จีนนะครับ ไม่ใช่จีนครับฉะนั้นวันนี้ปูตินกำลังรับบทนี้อยู่นะครับปัญหาคือมันก็คงต้องมาพูดถึงเงื่อนไขอะ นะ ว่า ครั ถ้า บ จะให้หยุดต้องทำอะไรยังไงบ้างต้องมีอะไรบ้าง ต้องสมประโยชน์อะไรกันบ้าง ใครยอมรับอะไรไม่อะไรตรงไหนนะครับ ต้องมีคนกลางมาเจรจา เอาต้องมีคนกลางคือวันนี้เขายังไม่พร้อม ผมมั่นใจว่าทุกฝ่ายยังไม่พร้อมที่มานั่งโต๊ะคุยกันอย่างนี้นะครับก็ต้องผ่านคนกลางก่อนยื่นเงื่อนไขไป4 ประเทศอาหรับ 7 ประเทศอาหรับจะเอาอะไรจะให้ชดใช้อะไรยังไงนะอิหร่านจะให้ชดใช้อะไรยังไง มันต้องเอาข้อเงื่อนไขของแต่ละประเทศมาวางบนโต๊ะก่อนนะครับว่าใครจะรับอะไร โอเค หรือไม่รับอะไร เอางี้ผมถามทั้ง 3 ท่านเลยนะครับ แล้วประเทศไทยตอนนี้ครับกับสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่โอเคเราพอวาดภาพไปเห็นเนาะว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาอะไรก็แล้ว แต่มันจะยืดเยื้อนานแค่ไหน แล้วเราเองประเทศไทยเราควรจะต้องเตรียมรับมืออย่างไร อันนี้ผมกังวลมากเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะมีผลกระทบไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เรื่องของปากท้องของเราแน่นอนแหละเศรษฐกิจแน่นอนแหละราคาพลังงานที่มันเพิ่มขึ้น ราคาสินค้าที่มันเพิ่มขึ้นเงินเฟ้อต่างๆ มันจะมาพร้อมกันนะมันจะมาเป็นสเต็ปเลยนะครับ เป็น พอ ลู มั ก มา โซ่ มาเป็นสเต็ปเป็นลูกโซ่เนี่ยโดมิโนอย่างเงี้ยไอเราคนไทย แล้วเราจะยังไงเราจะรอให้มันเกิดขึ้นแล้วเราโดยที่เราไม่เตรียมตัวอย่างนี้เหรออันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเราควรจะต้องมาพูดคุยกันนะครับ ถึงแม้มันจะเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้นะครับนี่เป็นเรื่องไกลตัวที่ใกล้ตัว ทั้ง 3 ท่านมองเห็นอย่างไร และเราจะไปทางไหน และยังมีรายชื่อโผล่มานะครับว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยอักษรย่อดอเด็กไหนอะเป็นทหารด้วยนะฮะอดีตทหารด้วยนะครับเป็นถึงขนาดผู้บัญชาการด้วยนะครับมี 2 ชื่อออกมาคุณผู้ชมตกลงตอนแรกเราเข้าใจว่าคุณอนุทินอาจจะควบกลาโหมหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้กลายเป็นนายพลดอเด็กโอ้ยพักสักครู่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับถกไม่เถียงครับ ฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ herodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดี สายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบางเนื้อแน่น หวานฉ่ำ วิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ไกลส่งให้ถึงมือ ส้มสายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบางเนื้อแน่น หวานฉ่ำ วิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ไกลส่งให้ถึงมือ ส้มสายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบางอยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขาย ส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด
กลับมากันต่อนะครับส่งไปเถียงในช่วงนี้ครับยังอยู่กับคุณศักดานะครับคุณนันทิวัฒน์แล้วก็อาจารย์นันทนานะฮะอาจารย์นันทนาผมถามคำถามเดียว อาจารย์มองว่าไอ้สงครามที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ยนะฮะอิหร่านเนี่ยนะครับจะยืดเยื้อไหม ยากที่จะคาดเดาความคิดของคนอย่างโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ฮะ แล้วดิฉันก็ไม่ค่อยสนิทกับเขาด้วย ครับ ดิฉันก็เลยไม่รู้ว่า ฮะ เขาคิดยังไง ครับ แต่จากการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ทั่ว ครับ โลกเนี่ยนะ ครั คะ บ เขามองว่าทรัมป์ไม่มี exit plan จะเห็นได้จากอะไรคะพอเขาเข้าไปสังหารคาเมเนอีเสร็จแล้วเนี่ยแล้วยังไงต่อ เขาก็บอกว่าเขาชนะเขาจะออกแล้วเดี๋ยวเขาก็บอกว่า4 อาทิตย์ แล้วก็เป็น 5 อาทิตย์ แปลว่าเขาไม่มี exit plan แล้วพอสังหารเบอร์ 1 สังหารเบอร์ 2 แล้วมันไม่จบ เขาก็เริ่มรู้สึกว่าอันเนี้ยสถานการณ์เขาจะยังไงจะเปลี่ยนรีจิมของเขาเนี่ย เปลี่ยนระบอบ เขาก็บอกว่ามันก็ไม่รู้จะเอาใครไอ้คนนี้ก็ไม่ชอบคนนี้ก็ยังไม่พอใจ แปลว่าเขาเองเขาก็ไม่มีแผนการที่จะออกอย่างเร็วๆเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวคิดว่าอันเนี้ยไม่จบเร็ว แล้วก็คนอย่างทรัมป์เนี่ยน่าจะไม่ยอมให้คนอย่างปูตินเนี่ยมาเป็นตัวกลางหรอกตัวเขาเองเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนกำหนดแล้วเขาจะต้องสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ เขาต้องเป็นพี่ใหญ่หรือว่างั้นเถอะ คือเขาเองเขาพยายามวางตัวอย่างนั้นไอ้โนเบลเขาไม่เอาละไอ้สันติภาพอะไรเนี่ยหลังจากที่ไม่ได้แล้วเขาก็เลยไม่สนใจแล้วก็ทำลายทั้งโลกแล้วทีเนี้ยก็คือน่ากลัวว่าไอ้วิธีคิดของเขาเนี่ยเขาจะต้องชนะ แล้วทีนี้ชนะของเขาเนี่ยเขายังไม่สามารถที่จะแลนได้ใช่ไหมคะเขาก็จะใช้ภาคพื้นอากาศ ซึ่งการลบภาคพื้นอากาศเนี่ยนะท่านนันทิวัฒน์ก็ทราบว่ามันรุนแรงแล้วมันทำลายล้างอย่างหนักไงเนี่ยมันก็จะทำให้คิดว่ามันไม่จบสวยอะแล้วไม่จบเร็ว เพราะฉะนั้นถามว่าถ้ามันยืดเยื้อขนาดเนี้ยแล้วเราไม่ได้เตรียมรับมือกับมันเนี่ยเราจะต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตทั้งทางด้านเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะรุนแรงและวิกฤตพลังงานเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราคิดว่าเอาง่ายๆแค่ทำพูดว่า5 อาทิตย์เราในความคิดของเราคิดว่าเร็วไหมมันก็ไม่เร็วแล้วนะ5 อาทิตย์เนี่ยน้ำมันที่เราบอกว่าเราสต็อกไว้60 วันเนี่ยมันใกล้หมดนะแล้วอันนั้นน่ะคือเขาคาดการณ์แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะยืดออกไปแล้วนั่นก็คือสิ่งที่เราเองพร้อมที่จะรับหรือเปล่านั่นคือปัญหาเรื่องพลังงานแม้ว่าเราจะเปลี่ยนที่แหล่งซัพพลายพลังงานแต่อย่าลืมว่าโลจิสติกมันต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุสถ้าเผื่อว่าเราซื้อกับใครแล้วมันต้องผ่านช่องแคบนี้มันจะผ่านยังไงมันก็คือต้องไปอีกซีกโลกหนึ่งคือต้องไปซื้อกับอเมริกาก็อย่างที่ท่านนันทิวัฒน์บอกว่า เราจะเอาราคาที่แพงขึ้นต้องหรือจะขาดของเราต้องไปทางอเมริกาแล้วมันถึงจะไม่ผ่านช่องแคบฮอร์มุสอันนี้แล้วเราจะทำยังไงก็ค่าใช้จ่ายมันจะสูงมากเราก็ต้องหันกลับมาว่าพลังงานทดแทนของเราอย่างเร็วๆเนี่ยเราจะมีพลังงานทดแทนอะไรแล้วก็ทำยังไงที่การประหยัดพลังงานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ทันทีอย่างเนี้ยเราเคยเผชิญกับโควิดมาแล้ว work from home นี่สบายมากสั่งปั๊บทำได้เลยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยระบบออนไลน์ของเราพร้อมทั้งโรงเรียนทั้งบรรดาภาคธุรกิจพร้อมไงทำไมเราไม่เริ่มเลยเราเริ่มเลยเราพร้อมแล้วถ้าเผื่อมันไม่ยืดเยื้อมันจบเร็วก็กำไรเรายังเหลือพลังงานนี่คือสิ่งที่เรารัฐบาลเนี่ยจะต้องออกมาเผชิญกับความเป็นจริงว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่ในภาวะปกติที่ท่านนายกจะบอกว่าเราน้ำมันเราตรึงไว้15 วันมีใครเชื่อฮะดิฉันก็เห็นปั๊มเนี่ยต่อคิวกันพอบอกว่าตรึงไว้15 วันไม่ขึ้นคนวิ่งไปปั๊มน้ำมันเลยเพราะยังจำที่คุณอนุทินพูดว่าโควิดกระจอกอันนั้นมันยังอยู่ในหูของคนเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นย้อนแย้งไงว่าเอาอยู่จริงๆหรอมันพอจริงๆหรอแล้วสุดท้ายแล้วตัวเขาก็ต้องเอาตัวเขารอดก็คือเขาก็ต้องไปเติมน้ำมันให้เต็มก่อนไม่ว่าราคามันจะขึ้นหรือน้ำมันจะมีให้เขาหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรื่องการเตรียมพร้อมประชาชนสำคัญมากว่าเราจะทำอย่างไรที่วันนี้เราจะหาพลังงานทดแทนลดการใช้พลังงานลงทันทีเลยเพื่อให้น้ำมันที่มันเหลือ60 วันเนี่ยมันยืดการใช้ออกไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังท่านนายกพูดนิดนึงก่อนที่จะไป
ฟังความคิดเห็นคุณนันทิวัฒน์เพิ่มเติมนะฮะอาจารย์นันทนามองว่ายังไงน่าจะยืดเยื้อแหละนะครับแต่เราจะต้องเตรียมตัวยังไงท่านนายกว่าไงฮะเรื่องพลังงาน ทางกระทรวงพลังงานหรือแม้กระทั่งตัวผมเองก็ได้ให้คำยืนยันแล้วว่าในเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลซึ่งเป็นปัจจัยที่มีผลกระทบนะไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบเนี่ยเราก็จะตรึงราคาไว้อย่างน้อย15 วันเพราะฉะนั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปกักตุนราคาน้ำมันหรือว่าราคาพวกสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ติดตามอย่างใกล้ชิดไม่ให้เกิดการเอาเปรียบของผู้บริโภคทุกชนิดการกักตุนน้ำมันอันตรายนะเอาไปเก็บไว้ที่บ้านมันอาจจะเป็นเชื้อเพลิงเป็นอะไรทั้งหลายทั้งปวงวันนี้ไม่มีความจำเป็นต้องไปทำเช่นนั้นแล้วก็ดูว่าถ้าใครปรับราคาขึ้นไปถ้าผิดกฎหมายเราก็ไปดำเนินการเรื่องความวิตกกังวลเรื่องอะไรต่างๆก็ขอให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการดำเนินการก็ขอให้ใช้ชีวิตตามปกติครับก็คงเป็นการประชุมของอาจจะเป็นท่านรองเอกนิติหรือทางกระทรวงพลังงานนะครับผมได้มอบข้อสั่งการได้มอบนโยบายไปหมดแล้วว่าต้องการให้เขาทำอย่างไรเพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่มากที่สุดให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกเรื่องของการ keep cool and calm เพื่อไม่ให้ตื่นตระหนกอันเนี้ยผมถือว่าถูกต้องออกมาแนวนี้นึกออกป่ะขอให้รัฐบาลอันนี้ผมก็ชื่นชมนะรัฐบาลเป็นคนจัดการไม่ใช่ว่าตื่นตระหนกทุกคนเลยอันนี้ถูกต้องไหมฮะอันนี้มุมนี้นะแต่ในความเป็นจริงแล้วหลังบ้านก็ต้องไปคิดแหละว่าจะต้องทำยังไงต่องั้นคุณนันทิวัฒน์คิดว่ายืดเยื้อไหมฮะสงครามใช่ไหมใช่อันนี้คุณศักดาบอกว่าไม่น่าจะยืดเยื้ออาจารย์นันทนาบอกว่าน่าจะยาวคุณนันทิวัฒน์ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยทรัมป์ต้องหาทางจบนะครับเขาจะลบแบบอิหร่านไม่ได้นะสิ่งที่เมื่อกี้อาจารย์นันทนาพูดเนี่ยวันนี้เนี่ยผมโน้ตของผมไว้อยู่ก่อนแล้วนะก็เดียโก้กาเซียแกเตรียม B2 B52 ก็รออยู่ที่เดียโก้กาเซียแล้วเนี่ยเกาะเดียโก้กาเซียที่อยู่ใต้มหาสมุทรอินเดียนะครับเป็นเกาะแล้วมีฐานทัพของอเมริกันอยู่ที่นั่นนะครับ B2 B52 มีพร้อมอยู่ที่นั่นแล้วหมายถึงเครื่องบินรบนะเครื่องบินรบเครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบินทิ้งระเบิดของอเมริกันรออยู่แล้วผมก็ถามว่าทำไมไม่ออกมาใช้นะเมื่อวานนี้เห็นข่าวเหมือนกันว่า B2 ถูกยิงตกนี่คือเหตุผลหรือเปล่าว่าไอS-400ของรัสเซียที่ไปนอนคอยเนี่ยไม่ได้ยิงอะไรเลยเนี่ยมันคอย B2 B52 หรือเปล่าหมายถึงว่าศักยภาพของอิหร่านที่ยังไม่ยอมยิงก็คือรอนี่แหละ B2 มาปุ๊บสอยเลยใช่นะครับนี่คือคำถามผมในใจไงเฮ้ยอิหร่านมึงก็ได้มาแล้วนะS-400เนี่ยทำไมมึงไม่ออกมาใช้เลยยอมถูกถล่มคอยเมื่อวานมีข่าวแล้ว B2 ตกแต่อันนี้ผมยังไม่คอนเฟิร์มเท่านั้นเพราะยังไม่มีภาพโชว์นะครับว่าหน้าตาของ B2 ที่ถูกยิงตกแล้วมันเละขนาดไหนนะครับมันเสียหน้ามากไงคือวันนี้เนี่ยชาติใหญ่มหาอำนาจพี่เบิ้มเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยมันเสียหน้าไม่ได้ถ้าจะถอยต้องถอยอย่างเท่ๆหน่อยถอยแบบเท่ๆถอยแบบโอ้โหเรือบรรทุกเครื่องบินก็จมเรือโน่นก็เจ๊ง B2 ก็ตกไม่ได้มันเสียความเป็นผู้นำแล้วมันถูกหยามน้ำหน้าภาษาผมง่ายๆเลยนะก็แสดงว่าถ้าวิเคราะห์แบบนี้ยากแล้วจะจบยากคือวันนี้เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้คือถามว่าการที่สภาซีเนตเริ่มมีมติแล้วว่าการสู้รบในอิหร่านผิดกฎรัฐธรรมนูญกฎหมายรัฐธรรมนูญของสหรัฐต้องถูกถอดถอนต้องถูกอิมพีชต้องอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยมันรุนแรงขนาดไหนไม่รู้แต่ผมเห็นมติเมื่อเช้านี้แวบๆแพ้แล้วนะรัฐบาลทรัมป์นะใช่นั่นหมายความว่าเขาสภาไม่เอาด้วยแล้วไม่เอาด้วยนะจะเล่นทรัมป์แล้วใช่ไหมแล้วมันจะไปยังไงต่อนะครับอันนี้นี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ฝากเอาไว้เฉยๆนะครับว่ามันจะยืดเยื้อไม่ยืดเยื้ออยู่ที่ตาทรัมป์คนเดียวนะประการที่สองที่เมื่อกี้ปัญหาที่อาจารย์นันทนาทิ้งเอาไว้เนี่ยนะครับผมเรียนว่าผมยังยืนยันว่าเราต้องหาแหล่งน้ำมันใหม่นะครับไปเอารัสเซียมาไปเอาของชาติอาเซียนด้วยกันมาอย่างน้อยชดเชยกับส่วนขาดนะครับมันอาจจะไม่ได้ 20% เต็มจากที่มาจากคูเวตหรอกแต่ว่าอย่างน้อยได้สัก 10% ก็ยังดีใช่ไหมนะครับแล้วไอ้ที่ว่ากลั่นยากเนี่ยผมมั่นใจโรงกลั่นเราทำได้เพียงแต่ว่าโรโยตี้มันไม่ได้พูดตรงๆไปซื้อน้ำมันรัสเซียมันไม่มีค่าโรโยตี้เพราะมันซื้อรัฐต่อรัฐ
นะครับ ไม่มีเงิน ไม่มี royalty ภาษาก่อนเขาใช้กันนะไอ้ loyalty คุณผู้ชม อยากรู้ใช่ไหมมันแปลว่าอะไรยังไงอย่างนี้สแกน QR Code ฮะไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้ครับ YouTube ในเทโรดิจิทัลนะครับส่วน Facebook ถงไม่เถียง เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อแบบไร้ขีดจำกัดบนโลกออนไลน์นะฮะคุณผู้ชมครับ ยังมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เขาคาดการณ์ว่าลือเป็นนายพล ชื่อ2ชื่อดอเด็กเหมือนกันทั้ง2คนเลยตกลงจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไร ตามในออนไลน์ขอบคุณในทีวีก่อนนะครับขอบคุณครับคุณกระดาขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถงไม่เถียงครับสวัสดีครับบ้านนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android มันลงไม่ได้จริง มันอยู่แค่นี้ไง ใช่ถูก เขาเป็นไม่ คือ ผ เขา ว่ ไม่อยากยืดเยื้อแต่มัน เขาไม่ได้เป็นผู้นำทางการทหารที่บ้าเรื่องอย่างนี้ ใช่ ดังนั้น โบเดี๋ยวเราพูดคุยจริง ๆ บรรยากาศอย่างนี้ คุณผู้ชมได้ยินเราใช่ไหมครับ ได้ยินแล้วยังได้ยินแล้วนะครับ รายการ ยังไงนะ รายการนี้เค็มนะ เค็มยังไง มีน้ำปลา โอ้ยตายสปอนเซอร์คุณผู้ชมครับในระหว่างที่ทีมงานกำลังจัดเตรียมของสปอนเซอร์เข้ามาในรายการนะฮะคุณผู้ชมครับก็ฝากด้วยนะฮะเราถามคำถามท่านคุณคิดว่าสหรัฐอิสราเอลปะทะอิหร่านจะยืดเยื้อหรือไม่นี่ครับเป็นประเด็นหลักเลยที่เราคุยกันอยู่วันนี้เพราะว่าอะไรฮะมันมีผลกระทบแหละผมพูดตรงๆผลกระทบอะไรล่ะผลกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจโลกเลยนะมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะแต่เอาละโลกแต่ละประเทศคุณก็ไปจัดการของคุณเองไปแต่เรานี่แหละเราจะทำยังไงประเทศไทยเราควรวางกลยุทธ์อย่างไรในการที่จะยืดนะฮะอายุของพวกเราให้ไม่เหนื่อยจนเกินไปโดยที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรคืออะไรเราจะได้วางตัวให้ชัดเจนให้ได้หนึ่งในปัจจัยที่ผมคิดว่าก็คือเรื่องของท่าทีของรัฐบาลที่มันจะต้องวางแผนออกมาเนาะเท่าที่ทั้ง3ท่านวิเคราะห์มันต้องวางแผนออกมาชัดเจนว่าจะต้องทำอะไรยังไงคือเขาควรจะมีวอลลุ่มนะแล้วก็ควรที่จะคือระดมสมองอ่ะแล้วหามาตรการอันนี้คือนายกพูดว่าสบายใจได้แต่มันไม่มีแบ็กอัพแผนไม่มีแผนเลยอ่ะเอางี้อาจารย์ผมพูดตรงๆกันนะพวกเรานั่งวิเคราะห์เราวิจารณ์วิเคราะห์ได้แหละถูกต้องไหมแต่ถ้าสมมติวันไหนที่เราจะต้องไปเป็นคนที่จะต้องตัดสินใจและบริหารอ่ะอันนี้ผมเห็นใจทุกรัฐบาลนะเรานั่งข้างนอกอ่ะเรานั่งวงนอกพี่ศักดาเคยเป็นโฆษกรัฐบาลถูกไหมเรานั่งวงนอกเราวิจารณ์เข้าไปได้แต่คนที่อยู่ข้างในจริงๆอ่ะบางทีมันมืดแปดด้านเขาก็ต้องฟังไงเขาก็ต้องฟังไงดมยาดมก่อนดมผมแนะนำเอายาดมให้ดมยาเอายาดมให้รัฐบาลหน่อยคือปกติผมเห็นใจครับผมไม่ได้ประชดนะผมเห็นใจปกติเนี่ยท่านนายกกับผมเนี่ยมีมุมมองต่างกันหมดเลยแต่ครั้งนี้เนี่ยผมชื่นชมท่านนายกเพราะท่านนายกบอกอยู่2ข้อ1อย่าตื่นตระหนกดูคล้ายๆกับว่าเรื่องนี้ไม่ยาวนานเห็นไหมแต่ตรงกับผมนะผมเห็นด้วยว่าท่านวางตัวดีมากต้องวางตัวอันนี้มันมี2อย่างคือวางตัวดีกับไม่รู้จะทำอะไรเลยวางตัวอย่างนี้ไปก่อนให้กำลังใจเขาหน่อยในที่สักนาก็พูดดีแล้วนะพูดดีท่านพูดดีนะเรานิ่งมากเลยนะนิ่งมากเลยถ้าเปรียบเทียบมาช่วงที่คล้ายๆกับจะบอกว่า15วันเขาก็เลิกแล้วผมเลยสต็อกไว้15วันนี่ตีความตรงกันนะเห็นไหมไม่แต่หมายถึงว่าความคูลความนิ่งถ้ามาเปรียบเทียบในช่วงกัมพูชาไทยกัมพูชาแล้วก็พวกสแกมเมอร์แล้วมีนักข่าวไปถามว่าตกลงสแกมเมอร์คุณจะเอายังไงสีหน้าแตกต่างกันนะไม่นิ่งท่านแบบท่านแบบไม่คุณจะตอบไหมอะไรเงี้ยแต่อันนี้เหมือนแบบคูลมากถามเรื่องเบนจามินถามเรื่องกัมพูชายังอย่างนี้ตอบนิ่งมากเลยปัญหาของรัฐบาลจากสภานี้ตั้งแต่สมัยเศรษฐามาอุ้งอิงมาท่านอนุทินเนี่ยทั้งหมดนี้คือไม่มีรองนายกฝ่ายความมั่นคง
ไม่มีรองนายกฝ่ายความมั่นคง แล้วนายกต้องมั่วเองคนเดียวเองโม่คนเดียวเองอ่านเอกสารทุกอย่างคนเดียวเอง ซึ่งใครสังเคราะห์ให้ ซึ่งมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ ท่านครับถอนคำว่ามั่วเป็นยำได้ไหม ได้ เอาแค่ยำพอ นี่ผมพูดตรงๆนะ จริง คือ นี่ก่อนมาเข้ารายการนี่มีคนพูดเลยนะว่า ฝ่ความมั่นคงเพื่อที่จะมาอย่างน้อยมาปะทะประทังมารองรับสถานการณ์อย่างเงี้ยไปถามท่านรองนายกทินสิใช่ไหมเพราะเขารับผิดชอบนี่มันไม่มีทุกอย่าง ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ ชน ไม่มี ชนมาหาเลย แล้วท่านไม่มีทีมงานด้านที่ปรึกษาด้านความมั่นคงเหลืออยู่เลยในรัฐบาล เอาอย่างนี้ท่านนันทิวัฒน์พูดประเด็นนี้มาดีมาก เดี๋ยวเราเข้ารายการต่อเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะชื่อของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คน นี่ นี้ แหละ จะสามารถที่จะเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ ทำไม แต่อย่างน้อยความมั่นคง จะเป็นคนที่ชื่อดอเด็กหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนเข้ารายการเนี่ยผมทิ้งไว้นิดนึงนะ เพราะมันจะย้อนแย้งรองนายกตอนนี้เพียบเลยนะ พอเพียบเสร็จปั๊บตั้งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมมาได้ แต่จะไม่เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงอีกเพราะรองนายกมันเยอะ เป็นโหลแล้ว โอ เนี่ย เค เป็นโหลแล้ว อ่ะกลับเข้ามา 5 4 3 2 กลับเข้ามาช่วงออนไลน์นะครับของถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับพูดคุยกันต่อนะคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามา หรือคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้โหวตช่วยกันโหวตหน่อยนะครับเราถามท่านนะคุณคิดว่าสหรัฐอิสราเอลปะทะอิหร่านในครั้งนี้นะครับจะยืดเยื้อหรือไม่นะครับก็ความแสดงความคิดเห็นเข้ามายืดเยื้อไม่ยืดเยื้อนะฮะหรือไม่แน่ใจก็กดโหวตกันเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับและอยู่กับ3ท่านฮะท่านสวนะครับท่านอาจารย์นันทวโรพาสนะครับรวมถึงนักวิเคราะห์การเมืองคุณศักดานพประสิทธิ์นะฮะและอีกท่านหนึ่งครับรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับท่านนันทิวัฒน์สามารถนะฮะเรากำลังพูดถึงประเด็นนะเรื่องของความรุนแรงจะใช้คำว่ารุนแรงก็ได้นะฮะเพราะเขาจัดกันหนัก ไม่แรงเหรอตายเยอะแล้ว เยอะนะรุนแรงมากเลยนะครับที่ตะวันออกกลางที่อิหร่านเนี่ยเอาตรงๆอ่ะนะฮะแล้วก็เรากำลังวิเคราะห์กันอยู่ว่ามันจะยืดเยื้อไปยาวนานแค่ไหนและผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นสำหรับโลกใบนี้ โดยเฉพาะประเทศไทยจะไปถึงไหน คนไม่รู้แหละ ต่อให้ท่านนายกออกมาพูดแบบนี้คนก็ยังต่อแถวเติมน้ำมันอยู่ดีอ่ะตอนนี้เพราะเขาก็กังวลก็ไม่รู้ไงเมื่อเช้านี้โทษนะฮะคนรถที่บ้านก็หมุนพูดเหมือนกันคุณทินครับ เราควรจะเติมน้ำมันไว้ก่อนไหมครับ ไม่ต้อง ใจเย็น ไม่ต้อง ใจเย็น ฟังนายก ใจเย็นอย่าไม่ต้องเติมเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะน้ำมันยังจะเต็มถังอยู่แล้ว เติมก็เติมได้แค่100-200อย่าไม่ต้องเติม แต่ถ้าน้ำมันจะหมดถังก็ต้องรีบไปเติมนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมครับส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นใครเรายังต้องติดตามกันต่อนะครับเอาแหละเราวิเคราะห์กันคุณนันทิวัฒน์ บอกว่าจะยืดเยื้อไม่ยืดเยื้อโดนัลด์ทรัมป์ต้องหาทางลง ครับ ซึ่งจะหาทางลงได้หรือไม่รู้จะหาทางลงในรูปแบบไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆสภาของสหรัฐเองอ่ะเซเนตอ่ะสภาเขาไม่เล่นด้วยเขาไม่เอาด้วยเขากำลังจะบอกว่าเฮ้ยโดนัลด์ทรัมป์คุณน่ะผิดกฎหมายนะ ทำขัดรัฐธรรมนูญ ขัดรัฐธรรมนูญนะมันคุณต้องโดนนะโดนทั้งถอดถอนทั้งอะไรก็แล้วแต่ impeachment ไอ้นี่คือเรื่องหนักนะอาจจะเผลอๆติดคุกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้จะเป็นตัวที่มันจะเบรกหรือเปล่าฮะ อันนี้คือ ทรัมป์ใช้เป็นข้ออ้างได้ไหม ใช้เป็นทุกอย่างได้หมดเลย สภาบอกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมถอยแล้ว ใช่ โดยไม่เสียหน้า ไม่เสียหน้า คือถามว่าวันนี้เนี่ยมันมีข่าวลือมาก่อนหน้านี้ว่าที่ทำต้องจ้ำมาในสงครามนี้เนี่ยเพราะอิสราเอลบอกว่าถ้าอยู่ไม่เข้าเข้าคนเดียวนะ และจะใช้ปรมาณูใช้นิวเคลียร์ในการลบเขาก็บอกว่าเฮ้ยอย่าใช้ขนาดนั้นเลยเอาอยู่ยิงคนแรกแล้วเดี๋ยวไอตาม นี่คือสิ่งที่ทำพูดนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยกลับกันวันนี้เนทันยูฮูมาบอกแล้วว่าไอ้ที่ทำพูดเนี่ยไม่จริงทรัมป์นั่นแหละบอกว่าให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ นี่คือขณะนี้มีการโทษกันไปโทษกันมาแล้วนะเกี่ยงกันว่าใครถูกใครผิด ใครเริ่มใครเป็นคนแบบ ใครเป็นคนเริ่มสงครามนี้ก่อนนะครับแต่ที่ผมมองขณะนี้ก็คือว่าวันนี้เดิมก่อนหน้านี้ผมเป็นห่วงอิหร่านมากเลยนะว่าจะโดดเดี่ยวสู้คนเดียว มันจะไหวไหมแต่วันนี้พอมีรัสเซียมาและจีนมาและเกาหลีส่งของมาให้แล้วแปลว่าใช่เกาหลีเหนือแปลว่าเขาจะอย่างน้อยมีของสู้ได้อีกพอสมควรนะครับถ้าข่าวลือเกี่ยวกับเรื่อง B2 ถูกยิงตกเป็นจริงก็แสดงว่าวันนี้เนี่ยการประเมินต่างๆ ทั้งหมดที่ผ่านมาผิดพลาดหมดเลยของฝ่ายสหรัฐนะครับอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของสหรัฐก็เตือนแล้วว่าบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับอิหร่านไม่ฟังฉัน
นะครับนี่ก็ออกเสียงดังๆนะออกเสียงดังนะเขาพูดผ่านพับลิกเลยนะครับวันนี้ก็คือว่าพี่จะอยู่จะเลิกเฉยๆเงียบๆแล้วค่อยๆถอยออกมาเฟดออกมายังไงได้ที่จะไม่ทำให้อเมริกันเสียหน้าเท่านั้นเองนะครับ ที่คุณนันทิวัฒน์มองนี่คือเท่านั้นเองณตอนนี้ เท่า เลย นั้นเองเท่านั้นเอง เพราะยังไง คือ เขาบรรลุแล้วในการ คืออย่างน้อยสุดก็ทำให้อิหร่านต้องใช้เวลาอีกหลายปีมากเลยในการบูรณะฟื้นฟูประเทศนะครับต้องใช้เวลาอีกหลายปีมากเลยในการที่จะสร้างโดรนสร้างขีปนาวุธหรือแม้กระทั่งโรงงานนิวเคลียร์ที่ถูกระเบิดไปนะครับเราไม่รู้ว่ามันเสียหายขนาดไหนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอิสราเอลก็ไปบอมโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านก็บอมโรงงานนิวเคลียร์ของอิสราเอลกลับโรงงานนิวเคลียร์ของอิสราเอลเนี่ยมันยังแอคทีเวตอยู่ที่ผมเป็นห่วงคือกัมมันตภาพรังสีมันจะแผ่กระจายมากขนาดไหนนี่อันนี้เราไม่รู้ไม่มีใครยอมพูดความจริงเรื่องนี้นะเดี๋ยวสักพักมันจะออกมาว่าพืชผักผลไม้สัตว์เลี้ยงในพื้นที่นั้นมันติดเชื้อกัมมันตภาพรังสีหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องติดตามคืออย่างนี้เอาพูดตรงๆนักข่าวที่มันอยู่ในอิหร่านข้อเท็จจริงหรืออะไรหลายอย่างนี่คือมันเอา มันเชื่อไม่ได้ มันเชื่อมันยากมากเลยคือเราไม่รู้ว่าตกลง วันนี้โปรปากันด้ามันเยอะใช่เราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงข้างในมันคืออะไรใช่ไหมพี่ศักดานึกออกไหมครับมันเราไม่รู้อ่ะผมขออนุญาตนี้ในมุมมองของผมที่มองแบบไม่ละเอียดนะผมว่าประการแรกเนี่ยคุณทำเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกาในซีกโลกเสรีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนพื้นฐานที่มาจากนักการทหารไม่ได้มาจากนักการทหารไม่มาจากนักการเมืองด้วยเป็นพ่อค้าครับเขาโอ้โหให้ราคาขนาดนั้น เขาเป็นนักธุรกิจผมกำลังจะใช้ว่าเขาเป็นนักธุรกิจเป้าหมายของคนที่เป็นนักธุรกิจหรือเป็นพ่อค้าอย่างที่ท่านผอ.พูดเนี่ยกับนักการทหารนักความมั่นคงหรือนักอะไรอื่นๆเนี่ยจะมีบุคลิกเป้าหมายที่แตกต่างกันฉะนั้นวิเคราะห์ไปถึงโอเคคาแรคเตอร์ของคนคาแรคเตอร์ของคนฉะนั้นสิ่งที่ทำเนี่ยเป้าหมายของเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการลบราฆ่าฟันลูกรานใครแต่กระบวนการนี้อาจจะคืบคลานไปสู่การหาผลประโยชน์หรือต่อรองเพื่อผลประโยชน์การทำไปแล้วเนี่ยอาจจะพังเผลอหรือเป็นเป้าหมายอันนี้ก็ฟังได้เราดูสิครับเวลาเขามาไทยตอนที่ไทยมาที่สิงคโปร์ที่มาคุยกันที่มาเลเซียมาคุยกับเรื่องของไทยกับกัมพูชาใช่ไหมเป้าหมายเขาก็คือเครื่องแร่เอิร์ธประมาณนั้นนะเห็นไหมเขาไม่ได้มาเพื่อสงบศึกอะไรสักเท่าไหร่หรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาอยากได้นี่ไงโนเบลพีซไพรส์ไงอันนั้นก็ส่วนหนึ่งภาพมาตอนแรกใช่ไหมมีข่าวเล่าข่าวเรื่องอาจารย์นันทนาใช่ไหมท่านสบครับท่านผอ.ว่าเป้าหมายของคนเนี่ยคือ1เป้าหมายเรื่องผลประโยชน์2เป้าหมายที่ต้องการก็คือศักดิ์ศรีกับความเป็นคุณค่าของมนุษย์หรือหรือว่าเป้าหมายที่ต้องการลุกลานแสดงความเป็นใหญ่โตซึ่งโลกในปัจจุบันนี้มันถูกระบบเนี่ยถูกสร้างไว้เพื่อเป็นมาตรการป้องกันอยู่แล้วไม่มีใครสร้างขีปนาวุธไว้เพื่อจะไปลุกลานใครหรอกแต่อาจจะมีขีปนาวุธหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมีศักยภาพสูงเพื่อป้องกันการลุกลานการลุกลานเท่านั้นเองสิ่งที่ทำเนี่ยอาจจะประมาณได้สัก2 เรื่องที่1เนี่ยอาจจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพแล้วก็สะท้อนในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะต้องการกับอิหร่านข้อ2เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องก็คือเอาตรงๆเลยต้องการที่จะเปลี่ยนในเรื่องของระบบการเมืองในความตั้งใจของเขาในพื้นที่ในอิหร่านที่อยากให้เป็นแบบนี้แต่ไอการที่ทำไปถึงขนาดเนี่ยมีการผู้นำเขาตายขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเงี้ยซึ่งอาจมันเพียงพอแล้วสำหรับสิ่งที่จะไปถึงเป้าหมายของเขาฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาจะต้องหาทางลงให้กับตัวเองเมื่อเขาหาทางลงให้กับตัวเองเพราะไม่ใช่เป้าหมายหลักของคาแรคเตอร์แบบนี้เนี่ยฉะนั้นเขาจะไม่ยืดเยื้อในขณะเดียวกันเนี่ยอิหร่านเนี่ยสิ่งที่อิหร่านมีความสำคัญมากที่สุดก็คือมีทรัพยากรเรื่องของน้ำมันเนี่ยไปใช้ทั่วโลกหลายประเทศที่มีความจำเป็นถ้าหากว่าอิหร่านถูกปิดล้อมออกมาจากพื้นที่ในช่องแคบที่เอาออกมาไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นผลพวงที่เกิดผลกระทบกับประเทศต่างๆในโลก
โดยเฉพาะ ประเทศต่าง โดยเฉพาะจีน ๆ เหล่านี้แหละจะเป็นพันธมิตรกับเขาแล้วก็มาสู้กับอเมริกา เดี๋ยวฉันเสริมตรงนี้นิดนึง เชิญฮะอาจารย์ ก็คือว่า เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ ค่ะ ก่อนที่อาจารย์จะวิเคราะห์เพิ่มเติม ผมจะเรียนคุณผู้ชมนี้ก่อนนะครับ นี่เป็นมุมมองการวิเคราะห์ของแต่ละท่านที่มองสถานการณ์เดียวกัน แต่อาจจะมองต่างกัน อาจจะมองเหมือนกันอาจจะมองต่างนี่เป็นเรื่องธรรมชาติปกติ ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราวิเคราะห์แล้วมันคือต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่เรากำลังวิเคราะห์แล้วคุณผู้ชมกรองเอาแล้วก็ตัดสินเอา ค่ะ ว่าตกลงใช่หรือไม่ใช่อย่างไรนะครับแต่อันนี้ผมเคารพในการวิเคราะห์ของแต่ละท่าน ก็อยากจะให้เราเคารพการวิเคราะห์ เราไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้ หลังจากเราไม่ได้ตีกันนะคะเดี๋ยว เรา เดี๋ยวผู้ชมบอกว่า เรา คิด ไม่ได้ตี ต่างกันขนาดนี้ เราไม่ได้ตีกัน มีมิสไซล์อยู่ข้างหลังหรือเปล่า แล้วเราก็จะไม่ตีกับคุณผู้ชมด้วย ถึงแม้คุณผู้ชมบางท่านอาจจะตีกับเราแต่เราไม่ตีด้วยนะะ คือ เชิญรับ มุมมองที่มันหลากหลายเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชมเนี่ยได้ ถูกเขาไปคิด ได้รับรู้ เพิ่ม ข้อมูล แล้วคุณตัดสินเอาเอง ใช่ไหม ดีกว่าคุณไม่ได้วิเคราะห์ เดียนมองทรัมป์แบบนี้ว่าเขาเป็นคนที่สุดนะคือทำอะไรเขาต้องสุด หลายคนใช้คำว่าบ้า ถ้าบ้าก็บ้าที่สุดไง โอเค คือถ้าบ้าก็บ้าที่สุด แล้วตอนนั้นที่เขาอยากได้โนเบลเนี่ย Peace Prize เนี่ยคือเขาก็อยากได้ที่สุดก็จริงๆเนี่ยถ้าให้เขาไปเนี่ยบางทีวันนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มันคล้ายๆ ไม่แน่เอาเดี๋ยวก็ใจก็จริงนะเขาไม่แน่เขาได้ไปแล้วอะ ไม่เรานึกถึง อาจารย์ครับ แต่เขาเปลี่ยนความบ้าเขาเร็วเห็นไหม ไม่ได้ ตอนนั้น ไง เขาไม่ได้แล้วไง ก็คือเขาเป็นคนสุด เขาก็ ไง เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนั้นเขาสุดๆนะเขามาที่นี่เพื่อที่จะบอกว่า อยากได้ เนี่ยเขามาเห็นไหมเขาจะเจรจาสันติภาพแล้วเขาจะต้องได้โนเบล Peace Prize อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพอเขาไม่ได้เห็นไหมเขาพลิกเลย มันทำให้นึกถึงคนอย่างฮิตเลอร์ไงฮิตเลอร์เนี่ยเคยแอพพลายเข้าอาร์ตสคูลนะคะเข้าโรงเรียนศิลปะ แล้วไม่รับเขาเลยกลายมาเป็นอย่างเงี้ยบางทีเรานึกย้อนกลับไปว่าถ้าวันนั้นเนี่ยรับฮิตเลอร์ไปเรียนศิลปะอาจจะ จริงๆ โลกอาจจะเปลี่ยนไปเลย ก็เป็นคนดีใช่ไหม อาจจะโลกอาจจะเปลี่ยนไปเลย สถานการณ์ทำให้เขาเป็นคนบ้าใช่ไหม ไม่มีสงครามโลกครั้งที่สองไงแต่ทีนี้โอเคเดียนมองอย่างนี้ว่าทรัมป์เนี่ยเขาเป็นคนสุด แล้วบทเรียนอันหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าถ้าอเมริกาไม่สุดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอัฟกานิสถานเนี่ยโจไบเดนเนี่ยคือ exit ออกมาเอาทหารออกมาเร็วเกินไปเร็วแล้วก็คือไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรต่ออะไรไม่ได้เตรียมพร้อมคือถอนเลยคือพอถอนปั๊บถอนเลยเกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นตาลิบันเข้าเนี่ยผู้นำที่ไม่แข็งแกร่งก็คือคานี่หนีเลยวันนั้นเลยตาลิบันเข้ามาเลยนี่คือบทเรียนสำคัญที่อเมริกาจะไม่ยอมอย่างนี้อีกคือถ้าเขาจะ exit เขาต้องวางอะไรของเขาให้ได้ครบก่อนเขาจะไม่ exit มาแล้วก็สุดท้ายก็คือเขาพังเพราะอันเนี้ยคืออัฟกานิสถานเนี่ยจะเป็นบทเรียนสำคัญที่ว่าพออเมริกาถอนแบบไม่มีแผนไม่มี backup plan คนเขาแทบจะเสียชีวิตแทบจะออกไม่ทันแล้วก็สุดท้ายตาลิบันเข้าไปหมดเขาไม่ได้อะไรเลยอันเนี้ยก็คือคิดว่าเป็นบทเรียนที่ทรัมป์จะไม่ยอมทรัมป์จะต้องเขาจะต้องสุดกับอันนี้แล้วเขาพูดว่าเปลี่ยนระบอบเนี่ยคือเขาหมายถึงอย่างนั้นจริงๆแล้วก็เห็นไหมคะว่าตอนนี้เขาไม่กล้าตั้งเบอร์3แล้วเบอร์1ตายเบอร์2ตายเบอร์3ขึ้นไม่ได้เพราะขึ้นก็ตายเขาเอาเด็ดหัวหมดเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจึงคิดว่าถ้าไม่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยแล้วถ้าไม่ปล่อยเนี่ยแต่ตอนนี้ปัญหามันคือมีแต่แอร์วอร์ใช่ไหมกราววอร์เขายังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แอร์วอร์เนี่ยมันก็เสียหายเยอะมากแล้วก็การที่อิหร่านฮึดซึ่งทรัมป์อาจจะประเมินว่าจริงๆเขาอิหร่านถ้าเด็ดหัวเบอร์1แล้วเนี่ยมันน่าจะไปต่อไม่ได้เขาคิดผิดเหมือนกันพอเขาคิดผิดตัวนี้ก็คือสู้ก็เสียหายทั้งคู่แต่เขาไม่ยอมแน่ๆที่บอกว่าในสงครามนี้อเมริกาจะถอนทหารแบบสงครามเวียดนามแล้วก็ แบบไม่มีอะไร แพ้ไปเลย ที่ถูกฝัง แพ้ไปเลย รากเอาไว้ ก็คือ อันนี้น่าคิดนะ โอเค ทรัมป์เป็นคนที่เขามองเรื่องภาพลักษณ์แล้วก็สิ่งที่คนจะจดจำเขามากๆเพราะฉะนั้นอันเนี้ยน่ากลัวว่ามันจะต้องถึงที่สุดก่อนแหละทำถึงจะปล่อย จะจดจำทรัมป์ในภาพไหนดีฮะ ในภาพในเอฟสตีนไฟล์ดีไหมฮะในไฟล์เอฟสตีน ผมสนับสนุนอาจารย์นันทนานะทรัมป์เนี่ยเป็นคนบ้าที่สุด
เขาเคยไปเล่นมวยปั้มของวินส์แม็กแมนเคยดูไหม แต่ Vince McMahon นะ Vince วินส์แม็กแมนเนี่ยWWE เนี่ยเขาไปเล่นมวยปั้มท้าพนันกับวินส์แม็กแมนว่าใครแพ้ต้องถูกจับโกนหัว ครับ อ่ะเขาเคยเล่นกัน2 หนทำถูกโกนหัวหนหนึ่งวินส์แม็กแมนถูกโกนหัวหนหนึ่งนั่นแสดงว่าคนดีๆอย่างเราเนี่ยโทษจะไปให้นักมวยปั้มอย่างไอ้วินส์แม็กแมนมาฟาดเราไหม เจ็บนะ เจ็บแต่นี่คือความบ้าของเขายอม ถึงเป็นการเตรียมบทก็จริงว่าเอ้ยวันนี้ฉันต้องชนะแกก่อนนะ แล้วฉันจะโกนหัวแกนะครับ แต่ว่ามันเจ็บนะแต่นี่คือความสุดของมันนะครับ ตอนนี้กลับมาที่เรื่องที่อาจารย์พูดนะครับผมเรียนว่าวันนี้เขาเป็นนักธุรกิจนะครับ เป็นนักอสังหาริมทรัพย์ คืออาชีพหลักเขาคือหาที่ดินทำบ้านจัดสรรนะเขาไม่ใช่นักธุรกิจขายอาวุธ ตึกที่ดูไบเขาก็ซื้อไว้แล้วก็ถูกถล่มไปแล้วนะอะไรต่างๆคือวิธีคิดแบบนักธุรกิจอ่ะคือต้องไม่เสี่ยงมากซื้อขายที่ดินอ่ะใช่ไหมต้องมองที่ดินที่มันมีอนาคตซื้อมาถูกขายไปแพงๆอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับวันนี้เราก็ต้องมาถามว่านักธุรกิจมันจะเสี่ยงต่อไปไหมกับพูดง่ายลงเทหมดเจ๊งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่คิดว่าเขาจะเป็นอย่างนั้น เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีมือที่3เข้ามาช่วยเขายังไงให้ถอยได้อย่างมีศักดิ์ศรีถอยไม่ใช่อย่างโอ้โหเสียหน้า lose face แบบโอ้โห เขาไม่ยอมหรอกเขาไม่ยอม lose face เขาไม่ยอมเสียหน้าอยู่แล้ว ใช่คือนี่คือบทถอยที่เขาจำเป็นต้องมีนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าเขาต้องนักการทหารฝ่ายอเมริกันเนี่ยคงจะบอกเขาแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราเสียไปมากกว่านี้ไม่ได้ ต้องถอยนะครับอเมริกาใช้งบประมาณเยอะมากในการเข้ามา ใช่ครับเยอะมาก ต่อวันเนี่ยเป็นโอ้โห2 กองเรือรบอ่ะกองเรือรบที่ 5 ที่ 7 ไปด้วยกันหมด แล้ววันนี้เนี่ยไอหลังจากคอบาโกเนี่ยไอกำลังภาคพื้นดินที่ฝึกที่พวกคอบาโกเนี่ยจะต้องไปเสริมมาอีก 7,000 คนยังไม่รู้เลยนะเรายังไม่รู้ครับแต่ว่าเขาใช้งบประมาณเยอะมาก เยอะมากทางกลับกันอิหร่านเขามีโดรนใช่โดรนลำละไม่กี่หมื่นเหรียญดอลลาร์ใช่ไว้รอสอยอย่างเดียวใช่นะครับแต่อเมริกาใช้เป็นล้านนะใช่ไอ้ยิงจรวดมิสไซล์เนี่ยแล้วไอ้นี้โดนมาปุ๊บโอ้โหมันต่างไม่ต้องมาก สเกลมันต่างแค่ยิงโดรนเข้าไปหลอกให้ไอ้แพทริอตขึ้นมาเนี่ยหรือไอ้ทาร์ตขึ้นมาเนี่ยก็ถูกแพงกว่ากันเยอะมากแล้วใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเขาเหมือนอิหร่านมีหนังสติ๊กยิงอ่ะมึงยิงมีกระสุนมึงมีจุด45มึงยิงไปเรื่อยๆแล้วกันแต่เดี๋ยวมึงหมดแน่แต่กูหนังสติ๊กกูยิงไปเรื่อยๆนึกออกไหมยิงไปเรื่อยๆมันก็เจ็บเหมือนกันนะยิงไปเรื่อยๆก็อย่างที่ท่านสวว่าท่านผอว่าเนี่ยบุคลิกของทรัมป์เนี่ยผมมองว่าเขาไม่ได้เป็นคนอยู่ในเชิงระบบที่เราจะวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาและเป็นไปตามสเปคนะครับด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นนักการทหารเขาเป็นนักแสวงหาผลประโยชน์หรือเป็นนักธุรกิจก็แล้วแต่ฉะนั้นระบบคิดแบบเชิงวิเคราะห์ที่มันจะเป็นไปตามแบบแผนมันไม่น่าใช่อย่าลืมนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยวันนี้เนี่ยมาตรการที่ใช้ในวันนี้คือมาตรการสงครามความรุนแรงเนี่ยอาจารย์ประเทศของเขากับประเทศของเราแตกต่างกันของเราเนี่ยยังอยู่ในอันเดอร์ยังมีสภากลาโหมที่จะต้องนายกรัฐมนตรียังต้องถามฝ่ายความมั่นคงว่าเรื่องนี้จะเอายังไงเรื่องนี้จะเอายังไงแล้วต้องเห็นด้วยเห็นพ้องต้องกันเพราะว่าเขาสเปเชียลเรื่องของความมั่นคงแต่อเมริกาเนี่ยประมุขของรัฐคือใครประมุขของรัฐคือประธานาธิบดีนะครับเขาอยู่ในฐานะประธานาธิบดีนะหลักความมั่นคงนักการทหารรัฐมนตรีกลาโหมผู้นำเหล่าทัพเขาจะว่าไงทัพบอกผมประธานาธิบดีผมจะเอาแบบนี้เห็นไหมฉะนั้นระบบวิเคราะห์เนี่ยมันคนละบริบทวิเคราะห์ยาก อย่างนี้แต่พูดถึงกลาโหมคุณผู้ชมครับตัดภาพมาที่เมืองไทยหน่อยแล้วกันนะฮะนี่คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าความเคลื่อนไหวทางการเมืองของเราเป็นยังไงนะอาจารย์นันทนานะคุณนันทิวัฒน์กับคุณศักดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับมีการลือกันออกมาบอกว่าจะเป็นคนที่ชื่ออักษรย่อดอเด็กเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นมีคุณผู้ชมบางท่านเขียนมาในคอมเมนต์แล้วผมเห็นแล้วผมก็จำมาเลยจะมาถามท่านเลยบอกมีคนบอกเนี่ยเราควรจะไปหาซื้อน้ำมันจากรัสเซียสิ่งที่ท่านนันทิวัฒน์พูดก็เหมือนกันว่าเราต้องหาแหล่งใหม่ถูกต้องไหมซื้อรัสเซียและมันมีประโยคคำหนึ่งที่ท่านนันทิวัฒน์พูดในช่วงของทีวีนะบอกว่าถ้าซื้อกับรัสเซียมันเป็นรัฐต่อรัฐมันไม่มีรอยัลตี้
คราวนี้คุณผู้ชมก็ถามว่าไอ้ loyalty มันคืออะไร ไม่เยอะไม่เอา อะ คือ ไม่เอา เงินทอน เอ่อ คือแปลให้ เงินทอนเงินทอน ผมก็เลยบอกว่าเงิน แล้วท่านนันทิวัฒน์ก็บอกว่าเราใช้คำว่า loyalty ผมก็เลยบอกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาออนไลน์แล้วมาถามท่านนันทิวัฒน์ว่าไอ้ loyalty มันแปลว่าอะไร เงินใช่หรือไม่ ถามผมเลยใช่ไหม จะถามหรือจะหยุดก่อน ไม่มีหยุดโฆษณาใช่ไหมครับ ไม่มีหยุดโฆษณาถามตอนนี้นะ คือคำนี้เนี่ยเป็นคำที่รัฐบาลในอดีตถูกสสในสภาซักถามเรื่องราคาน้ำมันอย่างเงี้ยเหมือนเลยเหมือนเราที่เหตุการณ์เนี้ยนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยมีรัฐมนตรีท่านหนึ่งไม่เอ่ยนามท่าน ไม่เอ่ยนาม ท่านก็ตอบว่าเนี่ยเราอย่างนั้นอย่างนี้สสท่านนั้นก็บอกว่า เพราะว่าคุณต้องจ่ายค่าโรโยตี้ใช่ไหมนะครับท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าเราต้องจ่ายเพราะเรามีการตกลงกันเราซื้อน้ำมันบนออนสปอตนะครับแปลว่าไม่ได้ซื้อฟิกราคากันนะไปออนสปอตก็แปลว่าตอนนี้น้ำมันราคาถูก มีเท่าไหร่ เอาเราก็จ่ายนะครับ แต่ว่าจะคว้ามาได้เนี่ยต้องจ่ายค่าโรยัลตี้ก็คือจ่ายค่าตรงให้เขา อีกคำหนึ่งคือ commission ก็เรียกอะไรก็ได้ครับ commission จะเรียกอะไร มันเหมือนกันซื้อในตลาดมืดไหมเนี่ย มันไม่ใช่ตลาดมืดมันตลาดสว่างนี่แหละครับ แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ไปซื้อราคาที่ไอ้แท่นขุดเจาะนะครับไม่ได้ซื้อจากบริษัทที่เป็นเจ้าของผู้ขุดเจาะ ไปซื้อออนสปอตว่าไอ้นั่นมีคนไปกว้านมา มือที่สามมือที่สี่แล้ว ไปกว้าน เอามา ราคาถูก แล้วมาขาย แล้วมาขายเรา ไม่ซื้อของในตลาดหลักทรัพย์ ใช่ ซื้อนอกตลาด ซึ่งถ้าซื้อกับรัสเซียมันซื้อตรง มันซื้อรัฐบาล G2G G2G มันเลยไม่ มันไม่ ไม่ได้อะไร มีค่า loyalty มันไม่มีค่าตรง มันไม่มีค่าใต้โต๊ะอะไรก็ว่าไปคุณผู้ชมตีความเอาเองแล้วกันจบเข้าใจละนั่นนะฮะก็หวังว่าก็หาแหล่งใหม่แล้วกันนะครับ ถ้ามันเกิดการยืดเยื้อของสงครามนะครับคุณผู้ชมครับตัดภาพมาที่กระทรวงกลาโหมกันหน่อยนะครับ มีกระแสข่าวว่ารัฐบาลของคุณอนุทินนะกำลังวางตัวนะอดีตผู้บัญชาการทหารบก นี่คือกระแสข่าวนะครับคุณผู้ชม อดีตผู้บัญชาการทหารบกก็คือท่านพลเอกอภิรัตน์คงสมพงษ์หรือบิ๊กแดงฮะดอเด็กนี่ครับหรืออีกท่านหนึ่งนะฮะมี2ชื่อนะดอเด็กเหมือนกันก็คือบิ๊กโด่งก็คือท่านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรซึ่งท่านอุดมเดชท่านนี้นะฮะท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับแล้วก็ทั้งสองท่านนี้ก็เป็นชื่อดอเด็กทั้งคู่และมีการพูดคุยกันว่ามีกระแสข่าวลือว่าอาจจะถูกทาบทามมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณศักดา คุณคิดว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งก่อนที่ผมจะฟังคุณนะฮะวันนี้นักข่าวไปถามท่านนายกที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับท่านนายกไม่ตอบนะฮะยิ้มอย่างเดียว ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อเลยครับบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะชื่อดอเด็กเนี่ยใช่ท่านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรหรือบิ๊กโดงอดีตรัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมใช่หรือไม่นายกก็ไม่ตอบทั้งบิ๊กแดงไม่ตอบทั้งบิ๊กโดงในมุมของ ผมต้องตอบเรื่องทหารใช่ไหม ผมต้องตอบผมต้องถามคุณต้องตอบ ว่าคุณมีข้อมูล Exclusive อะไรหรือเปล่าเพราะคุณชอบมีข้อมูล Exclusive อ่ะคนนึกออกว่าเคยเป็นทั้งโฆษกเป็นทั้งอะไรรัฐบาลก็ต้องมีคอนเนคชั่นบ้างแหละจริงแค่ไหนครับท่านครับ ท่านผอครับ ท่านอาจารย์คุณทิน หลักเวลาผมยังไม่ตอบตรงๆนะ แต่ผมจะใช้เวลาไม่นานเพื่อให้ท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยได้คิดวิเคราะห์ตามได้ด้วย โอเค วันนี้เนี่ยท่านนายกเนี่ยด้วยความเคารพท่านนะ ท่านอายุไม่เกิน 60 คนที่จะเป็นรัฐมนตรีทั้งสองท่านเนี่ยขึ้นตามภาพอักษรย่อที่ว่ากันเนี่ยท่านอาวุโสแล้ว ครับ ท่านอาวุโสแล้วมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยโดยเชิงโครงสร้างของประเทศเนี่ยในการบริหารราชการเนี่ยถือว่าอาวุโสมากและมาอยู่ภายใต้อันเดอร์การกำกับบังคับบัญชา เป็นลูกน้องคนอายุน้อยนะอันนี้ประการที่หนึ่งนะถามว่ารัฐมนตรีกลาโหมของประเทศไทย เมื่อกี้เราคุยเรื่องอเมริกานะรัฐมนตรีกลาโหมของประเทศไทยเนี่ยมาเพื่อให้นายทหารทุกเหล่าทัพเนี่ยให้ความเคารพ ถูก ให้เด็กเคารพ ต้องรู้สึกมีแบบคนนี้
หรือ การ รัฐมนตรีกลาโหมของประเทศไทยเนี่ยต้องเอาผู้ใหญ่ที่ใหญ่กว่ารัฐมนตรีกลาโหมส่งมาแล้วนายกรัฐมนตรีถึงจะยอม เข้าใจประเด็นไหมรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยมาเพื่อมาปกครองข้าราชการทหารทุกคนที่อยู่ในระบบราชการอยู่ทุกวันนี้ ครับ เพื่อมาปกครองเพื่อการบังคับบัญชาจะได้อยู่ในแถวในร่องในรอย ต้องมี เกิด คุณ ความ วุ เคา ฒิ รพ มีวัยวุฒิมีบารมีด้วย หรือว่ารอผู้ใหญ่ที่เป็นนายทหารที่ใหญ่กว่านี้อีก ส่งเด็กของตัวเองมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม นายกถึงจะยอม คุณว่านายกเลือกแบบไหน แล้วคุณจะได้ธงมาเลย เอาคุณทีลองตอบที่ถามผมว่า ผมโดนถามกลับ คุณว่านายกเป็นคนเลือกที่มาปกครองท หรื หาร อ ชั้นผู้น้อย หรือ ผู้ใหญ่ รอผู้ใหญ่ส่งคนมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม และนายกก็จะยอม มันจะรู้คนเลย คุณทินตอบเลยค่ะ อาจารย์นันทนาไม่ช่วยผมหน่อยเลยเหรอ คือถ้าผมตอบกอไก่ มันก็จะไปเข้าคนหนึ่นึ่งตอบขอไข่ก็จะไปเข้าอีกคนหนึ่งอย่างนี้ เพราะเดี๋ยว เห็นไหม มีมุมวิเคราะห์อีก อ่า มุมหนึ่งซึ่ง อ่า ซึ่งแตกต่างไงฮะ อ่า คุณทิน โอ ใช่ เค ไหม โอเค อันนั้นผมเดินขยับเข้าไปใกล้ธงอีกนิดนึง ก่อนที่จะไปฟังอาจารย์ ผมว่าเขารอผู้ใหญ่ที่นายกที่รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยให้ความเคารพไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะ ส่งเข้ามาแล้วนายกรัฐมนตรีจะแต่งตั้ง โอเค ก็คือผู้ใหญ่บอก เอ้ย คนนี้นะ คนนี้เอาคนนี้เป็นรัฐมนตรีกลาโหม นายกก็บอก ได้ครับ เหมือนกันเลยนะ เป็น ได้ครับนาย นายกรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ครับ กลาโหม มิฉะนั้นนายกรัฐมนตรีจะอยู่ไม่ได้วงเล็บประเทศไทย น่าคิดนะอาจารย์ เดี๋ยวผมถามท่านธนิวัฒน์ด้วยนะ เพราะว่าเรื่องความมั่นคงของประเทศนึกออกไหมมันต้องเพราะท่านธนิวัฒน์เป็นคนพูดเองตั้งแต่ยุคของท่านเศรษฐาทั้งอุ้งอิงนึกออกไหมฮะเรามาท่าน ขอเติมอีกนิดนึง ไม่มี นะ รองนายกฝ่ายความมั่นคง ถูกนายกฝ่ายความมั่นคงของประเทศไทยเนี่ยถือว่าตำแหน่งที่สำคัญ ถูก ไม่น้อยกว่านายกรัฐมนตรีนะ แน่นอน ในทางพฤตินัยไม่ใช่นิตินัยนะ ถ้านิตินัยเนี่ยการบริหารราชการแผ่นดินนายกรัฐมนตรีต้องสูงกว่า เป็นผู้บังคับบัญชา และรัฐมนตรีอื่นๆเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกรัฐมนตรีคลังยังสำคัญกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศยังอาจจะสำคัญกว่าเลย แต่ประเทศไทยเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมมีความสำคัญมาก รอคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้น แม้กระทั่งนายกบอกว่าถ้าไม่มีใคร ผมรอนายไม่ไหว ผมควบเองนะ ผมควบเองนะ อ่า แต่ตอนนี้ผมไม่ควบก็ได้ครับ โอเคครับ ขยับไปเรื่อยเลยเห็นไหม อาจารย์คิดยังไงฮะอาจารย์วิเคราะห์ยังไง คือมองว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวปล่อย แล้วสุดท้ายไม่น่าจะใช่ สุดท้ายเป็นใคร น่าจะ ฮะ สับ ควบ ขา เหร หลอก เอาละฮะสับขาหลอก คือ หลอกใครฮะ คือ หลอกตัวเอง ตอนนี้คือกระแสมันยังไม่นิ่งอะนะคะเรื่องการจัดครมอะไรแบบเนี้ย ครับ แต่เรียนว่าทั้งสองตัวเลือกเนี้ยไม่ใช่แคนดิเดตที่น่าจะเป็นจริง แต่ถ้าจริง ๆ ปล่อยออกมาสองคนเพื่อโยนหินถามทางเดี๋ยวฉันก็มองเป็นสองทางว่าสายเหี่ยวกับสายพิราบ อืม แล้วทางท่านนายกจะเลือกสายเหี่ยวหรือสายพิราบ เพราะสองดอเนี่ยคนหนึ่งน่าจะสายเหี่ยวอีกคนหนึ่งน่าจะสายพิราบเรียนว่าท่านนายกเลือกสายเหี่ยว เพราะว่าจะมาจัดการเรื่องกัมพูชา ชายแดนเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ถ้าสองคนนี้เป็นตัวจริงที่ปล่อยออกมา ก็น่าจะเลือกสายเหี่ยวมากกว่า แต่ถ้าไม่ใช่มันจะเป็นตัวเลือกอื่น เพราะอันเนี้ยจริง ๆ มันก็เป็นโควต้าของรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยไงทำไมเขาไม่ใช้โควต้าของเขาหมายถึงว่าจริง ๆ ตอนเนี้ยมันแจกโควต้าไปมันจะล้นไงเขาน่าจะเอาคนของเขาหรือเปล่าที่อาจจะไม่ใช่ต้องใช่ทหาร แต่การที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้จริง ๆ ต้องเข้าใจเรื่องของความมั่นคงเข้าใจเรื่องของทหารต้องมีบารมีมากพอมีคุณวุฒิมีวัยวุฒิที่มันจะแตกต่างจากว่าโอเค อาจจะเป็นคนนอกเป็นนึกออกไหมฮะคนนอกที่เป็นรัฐมนตรีคลังได้เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์คือโอ้โหผ่อนประสบการณ์ในการ ค่ะ ในการทำเศรษฐกิจอย่างเงี้ยโอเค เป็นคนนอกอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เหมือนจะต้องเป็นคนที่ทหารต้องรู้สึกอ่ะพ่อแม่พี่น้องทหารต้องเฮ้ยโอ้โหเราสา ก่อน มารถที่จะ ก่อนที่จะไปถึงท่านผอ.เนี่ยว่าจะเป็นโควต้า จะเป็นคนนอกคนในไม่สำคัญหรอก ค
คุณดูสิครับว่า เรามีรัฐมนตรีที่เป็นพลเรือน2 คนมาแล้วนะถ้าเกิดอะไรขึ้นก็อยู่ไม่รอดเห็นไหมท่านภูมิธรรม แล้วก็ท่าน ท่าน สุ สุ ทิ ทิ น น ปะสุทินคลังแสง เห็นไหมเขาไม่ได้สนใจมันอยู่ที่ใครส่งมา โอเค เห็นไหมมันจบเลยใช่ไหมมันอยู่ที่ใครส่งมา โอเค อันนี้ก็เหมือนกัน เชิญพี่ก็ต่อ ไม่ทราบคือ ความมั่นคง ชื่อทั้ง2 คนนี้ผมเพิ่งได้ยินวันนี้นะ โอเค แล้วส่วนตัวผมเนี่ยผมเห็นด้วยอาจารย์นันทนานะว่า2 คนนี้ไม่ใช่นะผมไว้รอบนอกอะไรผมจะเล่าให้ฟัง โอเค นะครับไม่วิจารณ์ท่านออกอากาศนะไม่พูดถึงท่านออกอากาศผมยังมีความเชื่ออยู่ว่าท่านนายกอนุทินน่าจะควบเองก ด้ว ลาย เห โห ตุผม ลด้วยเหตุผลนะ นะครับ เพราะว่าท่านควบขึ้นมาแล้วเนี่ยท่านจะทหารอยากได้อะไรบอก ในเชิงการบริหารในเชิงอำนวยการนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าทหารจะต้องขอรับการสนับสนุนจากรัฐบาลเยอะมากนะผลของการสู้รบงวดนี้หรือผลของเหตุสงครามในอิหร่านเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าหน้าตาของรูปแบบสงครามมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับบริบทในการต่อสู้มันเปลี่ยนเราอาจจะต้องปรับบรรดาอาวุธยุทโธภัณฑ์ทั้งหมดเลยนะครับให้มันเตรียมรับสถานการณ์สงครามไฮบริดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต้องใช้เทคโนโลยีอะไรนะครับกองทัพศูนย์พัฒนาอาวุธของกองทัพน่าจะต้องเตรียมข้อมูลมาแล้วนะครับแล้วก็ขอรับการสนับสนุนจากรัฐบาลท่านนายกอาจจะต้องควบเอง แล้วหารองนายกที่เป็นทหารอดีตในทหารแล้วไปพูดจากับน้องๆนุ่งๆที่เกษียณแล้วนะไปพูดจากับน้องๆนุ่งๆว่าโอเคนะรายละเอียดผมพี่จะมาจัดการนะท่านนายกให้ไฟเขียวมาเรื่องนี้อะไรประมาณอย่างนั้นผมมีความเชื่อว่าน่าจะเป็นรูปอย่างนี้มากกว่า เท่ากับว่าเราก็จะไม่มีรองนายกฝ่ายความมั่นคง อันนี้คือปัญหาของท่านครับวันนี้เนี่ยถามว่าผมเห็นตัวอยู่ไหมผมเห็นตัวอยู่ แต่ผมยังไม่ได้ยินการทาบทามมีการพูดถึงชื่อท่านอยู่เหมือนกัน เพื่อที่จะมาเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง ใช่ครับ ซึ่งเราควรจะมีรองนายกฝ่ายความมั่นคง ควรจะ ใช่ไหม ต้องมีเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยผมไม่เชื่อว่าท่านนายกจะเป็นซูเปอร์แมนแล้วก็ทำได้ทุกอย่างหมดนะครับงานความมั่นคงเป็นอะไรที่มันต้องใช้มืออาชีพมากในการเข้ามาช่วยดูแลนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่เห็นนะนายก 3-4 คนที่ผ่านมานี่ผมไม่เห็นคนนี้เลยนะครับไม่มีอะไรที่ทำคนนี้คือวันนี้ต้องยอมรับตรงๆว่านักการเมืองที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยไม่เคยทำอะไรที่เกี่ยวเรื่องความมั่นคงเลย นั่นคือจุดอ่อนของเรา นั่นคือจุดอ่อนของประเทศไทย และอย่างนี้ก่อนที่ผมจะไปที่คุณศักดาคุณนันทิวัฒน์บอกว่าเห็นชื่ออยู่ชื่อหนึ่งแต่ยังไม่มีใครพูดถึงซึ่งเขามีแพลนมาแล้วแต่ว่าเงียบไป แล้วคนนี้เหมาะสมที่จะเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงใช่ไหมในมุมของคุณนันทิวัฒน์ ถูกต้องครับ แล้วเป็นชื่อถ้าเราพูดชื่อออกมาปุ๊บคนไทยรู้จักเลยป่ะฮะ คนไทยจะรู้จักไหมผมเข้าใจคุณทินรู้จักนะคุณทินรู้จักแน่นอนเลย ผมพูดชื่อมาปั้งเนี่ยคุณทินอ๋อเฮ้ยลืมไปได้ยังไงอะไรประมาณนั้น เป็นพลเรือนทหาร อดีตนายทหาร อดีตนายทหารด้วย อดีตนายทหารระดับพลเอกนะครับ ทำไมรายการนี้มันมีแต่ปริศนา เอาชื่อท่านออกอากาศไม่ได้ไงเพราะว่ามันยังไม่มาถ้ามาแล้วเนี่ยผมจะอธิบายว่าท่านดียังไง แต่เราควรจะมี ต้องมีครับต้องมี แต่ตอนนี้รองนายกรัฐมนตรีของเราเต็มหมดเลยนะเต็มไปหมดเลยนะมีแต่ ไม่เป็นไร ฝ่ายเศรษฐ คือ กิจ มันไม่เกิน ฝ่าย มันไม่มีคำว่าโควต้ารองนายกไง ก็จริง นะครับคำว่าโควต้ารองนายกไม่มีมันมีแต่ว่าคณะรัฐมนตรีประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีไม่เกินเท่านี้คนนะจบไม่ได้พูดถึงรองนายกว่าจะมีกี่คนก็ได้หรือไม่ได้ถูกไหมครับ ผมอยากรู้ชื่อเหลือเกินเวลาคุณผู้ชม ไม่พูดชื่อออกอากาศเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลให้แล้วเดี๋ยวผมหาวิธีใบ้เอาเองนะคุณศักดาจะเพิ่มอะไรเมื่อกี้นี้ ขออนุญาตนะครับด้วยความเคารพท่านผอ.เดี๋ยวมารายการแล้วจะไม่ปล่อยของขอปล่อยนิดแล้วกัน โอ้โหคุณมีของคุณก็ปล่อยมาเถอะคุณศักดาบ้านไกลเวลาน้อยคุณแบบโอ้ดึงเช็คมันนี่หรอไหมฮะผมลงเล่ามาเล่าโอ้โหกว่าพระเอกจะออกมา ข้อหนึ่งนะ ว่ามาครับ จะแตกต่างกับท่านผอ.ว่าลำดับแรกนายกรัฐมนตรีอนุทินจะไม่ควบรัฐมนตรีกลาโหม 100%อ๋อนี่คือเห็นต่างนะเห็นต่างได้ไม่เป็นไรเห็นต่างได้ นี่คือฟันธงเลยเนี่ยปล่อยของให้ท่านหน่อย เพราะอะไร ฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าตำแหน่งนี้เอาไว้ให้นาย เอาไว้ให้นาย อย่าพูดให้พูดตอนนี้เลย เพราะมันยังไม่ลงตัว
แสดงว่าคุณมี exclusive ไปสิ นะ คุณรู้อะไรมาอีกล่ะค มั รับ นพูดไม่ได้ไง มันยังพูดไม่ได้เขายังไม่ลงตัว พี่ศักดา ข้อ 2 ก่อนนะครับ สิ่งที่คุณจะถามเนี่ย ถ้า ครับ คุณฟังผมแล้วคุณจะไม่ถามเลย ครับท่านมา สองชื่อนี้ไม่ใช่ ที่คุณออกรายการวันเนี้ย ฟันธงเลยนะ ที่เขาลือกัน ที่เขาลือเนี่ยแสดงว่าไม่ยอมรับว่ามาเอาออกใช่ไหมว่าออกอากาศใช่ไหมที่เขาลือก็ได้สองชื่อ2 ดอเด็กนี้ไม่ใช่ 100%เหมือนกัน ประการสำคัญมีอยู่ 2 เรื่อง ที่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม แล้วก็ไม่ใช่2 ดอเด็กที่ออกอากาศในวันนี้ ประการแรก วันนี้สถานการณ์สงครามเนี่ยเริ่มมีเห็นมากขึ้น ไม่ว่าสงครามสหรัฐอเมริกากับอิหร่าน เรื่องประการที่2เนี่ยก็คือเรื่องสงครามไทยกัมพูชา ที่ยังมีเรื่องเบาะแว้งกันในเรื่องของ MOU ยังไม่จบ ต่างๆ เหล่านี้ยังไม่จบ ไม่จบแน่ ข้อ 3 อันนี้มันพัวพันนัวเนียนะ คือผลประโยชน์ชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งฝ่ายความมั่นคงจะต้องเข้ามาแก้ไขปัญหา และเป็นรัฐคันชน ใช้คำว่ารัฐคันชนแล้วกัน ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่รัฐ เป็นบุคคลที่เป็นคันชน คัดตัดตอนผลประโยชน์ตรงนี้ ให้กับนายกรัฐมนตรีอนุทิน และคนที่จะสาวไปถึง จึงยังไม่สามารถวางรัฐมนตรีตรงนี้ได้ นี่เอ็กซ์คลูซีฟสุดแล้ว เอาพูดถึงขนาดนี้แล้ว อย่าเพิ่งให้เอ่ยชื่อ อักษรย่อต้องมาแล้ว คุณศักดาคุณอย่ามาอย่างนี้ในรายการเรา อักษรย่อต้องมาแล้ว มันเยอะอ่ะ มันเยอะเขา ยัง เว ไม่ ลาเขาเลือก ลงตัวเหรอ เวลาเขาเลือกเนี่ยเขามีตะกร้าใบหนึ่งแล้วก็โปรยเข้าไปในตะกร้าสัก2-3 ใบนะ แล้วเขารอหยิบ วันนี้ยังไม่เคาะครับ โอเค อักษร ผมช่วยคุณศักดาได้ไหม ครับ คืออย่างนี้นะครับผมพูดออกอากาศได้นะ รัฐบาลท่านอนุทิน ถ้าเป็นท่านอนุทินเป็นนายกนะเราจะไม่มีฮันนีมูนพีเรียดนะเราจะมีปัญหาเข้ามาเยอะมากนะทั้งปัญหาเก่า ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ปัญหาใหม่สงครามในอิหร่านนะครับปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังถาโถมเข้ามาปัญหาค่าเงินบ้าบอคอแตกเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้คนที่เอ่ยชื่อต่อไปนี้เนี่ยถ้าจะมาเป็นโน่นนี่นั่นเนี่ยต้องไม่ยี้นะถ้ายี้ตั้งแต่วันแรกเนี่ยนะจบนี่ผมส่งคำเตือนนะ ขออนุญาตในฐานะท่านผออยู่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยก็คือ เนื่องจากรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยจะมีบทบาทมากในเรื่องของการที่จะต้องสั่งซื้อสั่งจ้าง หรือเป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันปัญหาชายแดน ครับ ซึ่งไม่ให้ไปถึงตัวบุคคล ครับ และลุกลามความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชานะครับ ฉะนั้นเรื่องที่สำคัญที่สุดเป็นอะไรนะ อะไรโรยัลตี้นะ ค่ารอยตี้ คืออะไรรู้ไหม มันจะต้องจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ในครั้งนี้อย่างมโหฬารและดูแล้วกัน ผมนี่ไม่รู้จักพรรคประชาชนเท่าไหร่นะ แต่พรรคประชาชนเนี่ยเขาดูเรื่องความมั่นคงเรื่องนี้ดูนะ ฉะนั้นเขารู้มาแล้วว่ารัฐมนตรีกลาโหมคนต่อไป จะต้องมาจัดการเรื่องนี้ โอเค คุณศักดาบอกว่ายังไม่รู้มีหลายอักษรย่อหลายตัวใช่ไหมฮะ ครับ เอามาสัก3 ตัวมา นิดนึงเดี๋ยวผมจะถามอาจารย์นะสัก3 ตัวทหารหรือพลเรือน ทหารแน่นอน โอเคทหารแน่นอน อักษรย่อตัวแรก ผมมีออ่างกับสอเสือ โอเคอ่างซอเสือโอเค พลโทกับพลเอก มีพลโทด้วยจดไว้เลย บอกไปแล้วเดี๋ยวเกิดมันไม่ใช่อะแต่มันอยู่ในตะกร้า ที่กำลังมอง อย่างที่บอกเราก็วิเคราะห์กันสุดท้ายสุดถูกต้องไหมครับมันไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เราวิเคราะห์มาแล้วมันจะเป็นไง100%ไม่ใช่ แต่เราถกกันได้ไงครับเราก็ไม่ได้ไปฟันธงไม่ได้ยืนยัน เดี๋ยวรายการเราจะขายของไม่ได้ แล้วเขาจะไม่เชิญมาว่า เอ๊ะทำไมเขาคุยกันวงเล็กแล้วทำไมรู้เร็วจัง แหล่งข่าวมันจะมีปัญหาเข้าใจไหม อันนั้นเป็นปัญหาของพี่ศักดาแล้ว ไม่ใช่ปัญหาของรายการ ไม่ใช่ปัญหาของผม ไม่ใช่ปัญหาของผมอาจารย์ ค่ะ คือ เอาข้อดีกว่าอาจารย์ฟังแล้วในเรื่องของต้องมาจัดการเรื่องของไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์เรื่องของเป็นกันชนเพื่อที่จะไม่ให้มันไปถึงเรื่องของพูดตรงๆบอล สแกมเมอร์บอลอะไรแล้วแต่เนี่ยระหว่าง บอล ไทยกัมพูชา มันเป็นไปมากน้อยแค่ไหน เป็นเรื่องที่จริงแล้วก็
ค่อนข้างจะทำให้เราได้เห็นนะคะว่าคนที่จะมาตรงเนี้ยมันจึงกลายเป็นคนที่มักจะต้องเป็นผู้ที่ประนีประนอมกับทั้งในส่วนของกองทัพให้ได้ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้เราจึงได้เห็นนายกพลเรือนหลายคนนะคะในคุณชวนก็เคยควบมาแล้ว คุณยิ่งรักษณ์ก็เคยควบมาแล้วว่าคือบางครั้งไม่ต้องเอาทหารเข้ามาก็ได้แต่อันเนี้ยดิฉันก็ไม่ทราบว่าที่คุณศักดาพูดตัวย่ออะไรแต่เนี้ยดิฉันไม่ทราบว่าคนนั้นน่ะจะเป็นใครที่เข้ามา แต่ดิฉันจะพอที่จะเดาว่าคนที่ส่งเข้ามาเนี่ยคนที่ส่งอ่างและสอเสือคนที่เป็นส่ง คนที่เป็นคนส่งเข้ามาเนี่ยสอเสือใช่ไหมคือดิฉันไม่ทราบว่าใครที่จะได้ แต่ดิฉันทราบว่าคนที่จะส่งเข้ามาเนี่ยคือชื่อตัวอักษรสอเสือถามคุณศักดาว่าใช่ไหม เท่านั้นเองดิฉันแต่ไม่ทราบว่าใครจะเข้ามาได้อะนะแต่คนส่งเข้ามาเนี่ยทำไมรายการเรายิ่งทำมันยิ่งอึดอัดมาเนี่ย อยากจะโพ่งออกมาก็ไม่ได้นะไม่ได้คุยหลังไมค์ก็ผู้ชมผู้ฟังก็ไม่รู้คุยหน้าไมค์ก็ไม่ได้ แต่เป็นทหารเป็นทหารแค่นี้แหละมีทั้งพลเอกทั้งพลโทคือถ้าไม่เป็นด้วยความเคารพนะครับท่านสวท่านรองถ้าไม่เป็นทหารเนี่ยโดยเท่าที่เราเห็นเนี่ยคือน่าจะเป็นนายกที่เหมาะสมที่สุดเพราะโดยศักยภาพโดยศักดิ์ศรีการคุมกองทัพเนี่ยเขาให้เกียรติเว้นแต่คุณสุทินกับคุณภูมิธรรมนั้นยกเว้นไปแต่ในสถานการณ์นี้เนี่ยท่านไม่มีเหตุผลจำเป็นที่ท่านจะไปนั่งควบเท่าที่ผมทราบนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไปตรงนั้นแล้วเนี่ยมันแย่งมหาไทยกันอีกต้องนั่งทางขารอไว้วันนี้บ้านจะแตกเพราะไปเอามาเยอะอย่างนั้นเลยเหรอวันนี้รัฐบาลอยากจะเร่งตั้งคณะรัฐมนตรีก็ตั้งไว้ขนาดนี้ลุยไฟลุยถั่ววันนี้รับรองสสแล้วเนี่ยยังมีปัญหาอีกนั่งนายกรัฐมนตรีต้องนั่งคอมไว้เพื่อไม่ให้ทะเลาะกันโอเคก็ต้องมากันต่อไปสำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับแต่อีกประเด็นหนึ่งผมอยากรู้เหลือเกินว่าพรรคกล้าทำจะได้ร่วมรัฐบาลหรือเปล่านะครับตอนแรกก็ดูเหมือนทรงๆว่าอาจจะไม่ได้ร่วมแต่พอมาช่วงเนี้ยวัน2 วันนี้มันกลายเป็นว่าหรืออาจจะสามารถร่วมได้แล้วคุณศักดาก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปประมาณสัก2 สัปดาห์ก่อนหรือเปล่านะเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการหนึ่งนะฮะบอกว่าผู้นำจิตวิญญาณของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่รับโทรศัพท์ไม่รับสายคุณธรรมนัสแสดงว่าตามคุณธรรมนัสพยายามจะโทรหาแต่ไม่รับสายแล้วไม่ตอบกลับด้วยผู้นำจิตวิญญาณของภูมิใจไทยนะอันนี้คุณผู้ชมที่อยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมผมนี่ตามคำพูดของท่านนะคราวนี้มาถึงวันนี้เนี่ยมีเอ็กซ์คลูซีฟเพิ่มเติมหรือเปล่าว่าสรุปแล้วพรรคกล้าทำเนี่ยท้ายสุดจะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่อันนี้ยังไม่ต้องตอบเพราะว่าผมขออนุญาตมอบของก่อนของดีๆนะครับอาจารย์ครับขออนุญาตนะครับท่านรองผอครับพิธาครับขอขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูเซียและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับไปต่อเลยนะฮะอันนี้คือมังกรทองซึ่งท่านรองผอได้สูดดมไปหลายรอบนะครับขอบคุณครับขอมอบเพิ่มเติมนะครับจากอ้วยอันโอสถนะครับคุณผู้ชมครับตรามังกรทองนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับอันนี้เป็นยาธาตุน้ำขาวที่หาซื้อง่ายครับตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับซึ่งยาธาตุน้ำขาวนะครับมีสรรพคุณในการแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีอาการเหล่านี้นะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลหาซื้อได้ครับของดีครับยาธาตุน้ำขาวขออนุญาตท่านนะฮะนี่นะมอบให้ท่านละ2 ขวดนะครับขอบคุณมากๆครับ
ส่วนใครที่กำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะฮะแนะนำแอปนี่แหละครับแอปบ้านๆคุณผู้ชมครับแอปบ้านๆ by Jam นะครับซึ่งเป็นแอปค้นหาอสังหาริมทรัพย์จากเครือ J-Mart Group ครับมีทรัพย์ให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการนะครับทั้งบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายด้วยนะครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีนะครับใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านๆแอปบ้านๆติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงรวมถึง Facebook และ YouTube ของ Zero Digital นะครับขอบคุณมากๆครับแอปบ้านๆ by เครือ J-Mart Group นะครับของเครือ J-Mart Group ครับแอปบ้านๆ by Jam นะครับไม่ได้แจกบ้านและคอนโดแต่แจกแอปนะครับขอบคุณมาก น่าจะแจกนะคะ เดี๋ยวต้องไปถามแจมก่อน นะครับแต่ที่จะแจกเพิ่มเติมคืออันนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่เรามาเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ครับที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟบัดดี้ดีนนะครับขออนุญาตมอบให้ ครับขอบคุณ ท่านละห ค นึ่ รั ง บ ต่อนะขอบคุณครับเนี่ยครับเดี๋ยวนะครับขออนุญาตครับไปครับด้านหน้านี้อันนี้เป็นของผมเชื่อต้องรู้จักทุกบ้านแล้วอาจต้องมีทุกบ้านน้ำปลาแท้ตาทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีฮะกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูนะครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตาทิพรสหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านขายทั่วประเทศเลยนะครับร้านค้าต่างๆนะครับนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อได้ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดี่ยวแพ็คและยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสนะครับขออนุญาตนอกรอบนิดนึงผมเคยไปที่โรงงานของทิพรสด้วยนะฮะเวิร์กของดีฮะอันนี้พูดไปมาจริง ไปดูเขาหมักปลาแล้ว ไปดูไปพูดคุยไปเราไปดูกระบวนการเขานะครับแล้ววันนี้ฮะคุณผู้ชมครับพบกับนวัตกรรมนี่ฮะนวัตกรรม BrainTech Touchscreen เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่เป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD การเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Zero Digital นะครับอย่าพลาดครับตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ด Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับขอบคุณมากๆนะครับสั้นๆนิดเดียวนะฮะคุณไปที่ Shopee Lazada TikTok Facebook พิมพ์คำว่าชน CHOL และครีมทามือและคุณจะได้พบกับครีมทามือชนอโรมาติกที่มาจากสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับไม่มีน้ำหอมไม่มีสารสังเคราะห์อยู่ในนี้แต่มาจากธรรมชาติล้วนๆน้ำมันหอมระเหยครับมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูนะครับใครเป็นสายบำบัดสายอโรมาจะเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับว่าน้ำมันหอมระเหยมันมีสรรพคุณดีแค่ไหนนะครับผู้ชมครับลองเข้าไปดูนะฮะนี่เป็นครีมทามือที่ไม่เหนียวเหนอะหนะปกติผมขายให้กับชาวต่างชาตินะครับเพราะว่าผมมีร้านอยู่ที่ไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์M Quartierนะรวมถึง King Power ด้วยนะครับและอีกไม่นานเราจะไปออกอีเวนท์ที่ Terminal 21 อโศกตรงนี้เราไปออกบ่อยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะมีออกอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจอยากให้เปิดใจลองเป็นหนึ่งในประมาณ50 SKU ที่ผมมีนะครับเป็นหนึ่งใน50รายการที่ผมมีอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นตัวที่เปิดใจแล้วก็ลองได้ง่ายที่สุดนะครับราคาคุ้มค่าแน่นอนเป็นครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับลองดูครับ CHOL ชนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละคุณศักดาก่อนที่ไปที่อาจารย์นันทนา สั้นๆกล้าทำจะร่วมรัฐบาลไหมครับ ไม่ ชัดเจนเลยเหรอฮะ 100% เพราะ เขาสรุปจบกันแล้วเขาสรุปจบตั้งแต่วันที่ 9 แล้วก็คงยืนยันเป็นไปนั้นผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก่อนในคืนวันที่ 8 นะครับในขณะที่เจ้าของจิตวิญญาณของภูมิใจไทยเนี่ยดูบอร์ดสกอร์การหลั่งไหลของคะแนนที่เข้ามาในเว็บเนี่ยนะครับเขาบอกหรือจะต้องสู้กับพรรคกล้าทำอันนี้เป็นอุทาหรณ์ก็ขึ้นมาเลยนะเพราะว่าพรรคที่ตัดพรรคประชาชนออกไปเพราะอยู่ในสมการฝ่ายค้านอยู่แล้วแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็
ก็พยาก็เป็นลักษณะคือตามมาอันดับ2แล้วแหละ ก็ไม่กี่แต้มไม่เท่าไหร่ ไม่รวมบัญชีรายชื่อนะครับ แล้วก็ทรงตัวอยู่ตรงนั้น แต่ขณะที่พรรคกล้าทำเนี่ยอยู่ลำดับชิง1ชิง2ชิง1ชิง2อยู่งั้นตลอดเลย ตัวเลขเขาพุ่ง ตัวเลขระดับเขตเขาใกล้เคียงกันมาก ใกล้เคียงกันมาก50 กว่ากับ60เขาเบียดกันมา แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ปาร์ตี้ลิสต์ไปถึง16 คน ในขณะที่พรรคกล้าทำเนี่ยได้ปาร์ตี้ลิสต์ไปแค่2 คน หรือไม่เกิน3 คนน่าจะ2 คนก็ตัวเลขที่นิ่งแล้วนะของพรรคกล้าทำฉะนั้นสสเขตของพรรคกล้าทำเนี่ยใกล้เคียงกับสสเขตของพรรคเพื่อไทยมาก นี่พูดถึงเพื่อไทยหรือภูมิใจไทยเพื่อไทยอ่ะ เพื่อไทยอ่ะ โอเค เพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยเขานั่งดูสกอร์ นั่งดูสองพรรคนี้อ่ะ ครับนั่งดู2 พรรคนี้ ในขณะที่เขามีความรู้สึกว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะสสเขตได้เยอะกว่านั้น แตะ100ใกล้100อะไรประมาณนี้แต่เขาตกขึ้นไปแล้วพรรคกล้าทำเนี่ยสูงขึ้นมา จึงเป็นอุทาหรณ์นี่คือข้อที่1ข้อที่2พอหลังจากนั้นเนี่ยวันที่9ที่คุณทินพูดนั่นแหละว่าก็มีสายโทรศัพท์จากพรรคกล้าทำไปถึงพรรคภูมิใจไทย3 ตื๊ดไม่รับ ก็ต่ออีก3 ตื๊ดแล้วก็ไม่รับ แล้วพรรคภูมิใจไทยก็ไม่โทรกลับคุณทินต้องคิดว่าไง ปล่อย3 ตื๊ดเองอ่ะ เอา3 ตื๊ด ยังไม่ทันเดินไปหยิบเลยตื๊ดสามตื๊ด แล้วทำไมไม่โทรกลับ ฮะไม่เห็นคนโทรมามิดคอเยอะ โอ้จากวันนั้นถึงวันนี้ถ้าไม่เห็นก็จบแล้วเหมือนกันจากวันนั้นจนถึงวันนี้ จึงเกิดปฏิบัติการไงเลขาธิการพรรคคือคุณไผ่ลิกออกมาพูดเลยว่าวางยอมเงื่อนไข นั่นคือพยายามที่จะเจรจาเพราะเจรจาไม่เป็นผลแล้วเนี่ยวันที่11-12เนี่ยลดเงื่อนไขลงมาว่าพรรคกล้าทำยินดีที่จะเข้าร่วมโดยไม่มีเงื่อนไขแม้คล้ายๆกับว่านะดูประหนึ่งว่าคล้ายกับว่าไม่มีท่านผู้กองธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีก็ได้นะเห็นไหมนี่คือต่อรองจนถึงขนาดลดเงื่อนไขออกมาแล้วจนครั้งสุดท้ายเนี่ยจนเห็นไหมไปดูดาวเหนือกลับมาแล้วเนี่ยจะเข้ากระทรวงมหาดไทยตอนนี้ลดโทนลดเงื่อนไขไม่ได้แล้วตอนนี้จะเข้าตีแล้วการเข้าตีนี่แหละผมเลยมองว่า เป็นการแตกหักสุดที่สุดละเพราะไม่ได้แล้วจะเข้าตีแล้วใช่ไหมพอเข้าตีแล้วก็ไม่สำเร็จก็ลดโทนลงไปอีกลำดับหนึ่งเห็นไหมก็ไม่เป็นไรรอก่อนยังไม่จบระยะหลังท่านผู้กองด้วยความเคารพนะท่านพูดหล่อนะท่านไม่รูดแบบต่อรองลดโทนตีแตกหักอะไรอย่างนี้ไม่มีนะภาษายุทธการนะก็นี่แบบรอเหลืออย่างเดียวก็รอเพราะเขาสั่งให้รอและที่เขาสั่งให้รอเขาก็มีคนสั่งให้คนสั่งให้รอเนี่ยอีกเหมือนกันทำไมมันคนสั่งหลายคนจังเลยอ่ะที่รัฐบาลนี้เป็นอย่างนั้นด้วยความเคารพนะก็ไม่ได้เหตุเกิดเสียหายก็ฟังหลายหูอ่ะก็รอรอจนวันที่12วันที่9รายงานตัววันที่12ประชุมสภาเลือกประธานสภาแล้วมันจะจบที่ประธานสภาของพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์ก็จบแล้วอย่าไปคิดว่าประธานสภาคือหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็จบนะไม่ใช่จบฉะนั้นก็รอเขาก็รอจนให้เหี่ยวให้แห้งไปแล้วรอไปถึงตรงไหนรู้ไหมรอจนกว่าพรรคเพื่อไทยจะออกฤทธิ์กับพรรคภูมิใจไทยแล้วถึงเวลานั้นแหละพรรคกล้าทำจะเข้าจบไหมทำไมต้องถอนหายใจประชาชนตาดำๆเราก็ไปเลือกตั้งเนาะสนาริโอเขาวางไว้อย่างนั้นแล้วก็ต้องรอเป็นอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆครับไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะรัฐบาลสมัยที่27รัฐสภาสมัยที่27ของยุคนี้เนี่ยอยู่4 ปีแต่คุณทินให้สบายใจได้ว่ายังไงครม.อยู่ไม่ถึง4 ปีแล้วต้องมีการปรับแล้วเวลาปรับนั้นอาจจะเป็นนะโอกาสของคุณหรือไม่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับที่ประชุมกกต.มีมติประกาศรับรองสสบัญชีรายชื่อ100 คนนะฮะและสสแบบแบ่งเขตอีก3 คนยกเว้นเขต2ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโดย3 คนนะที่ว่าอยู่นี้นะครับสสเขตก็คือจังหวัดพะเยาเขตเลือกตั้งที่1นะครับจังหวัดจันทบุรีเขตเลือกตั้งที่1นะครับรวมถึง
จังหวัดจันทบุรีเขตเลือกตั้งที่2นะครับซึ่งของพะเยาจะเป็นคุณอัคราพรหมเผ่าพรรคกล้าทำนะครับแล้วก็จันทบุรีเขตเลือกตั้งที่1จะเป็นท่านพลตำรวจโทสุรพลวิรัตโยสินจากพรรคภูมิใจไทยนะครับและที่จันทบุรีเขตเลือกตั้งที่2เป็นคุณคัมภีร์ชื่นบานจากพรรคภูมิใจไทยตอนนี้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์รับรองผลสสทั้งสภามันก็คือเกือบ 100% แล้วมันคือ 499 นะครับกกตประกาศผลเรียบร้อยแบบนี้แม้จะมีข้อกังขาในประเด็นต่างๆนะครับคุณผู้ชมอันนี้วางเอาไว้ก่อน เขาไม่ให้เป็นรัฐบาล 500 ไงเขาเลยตั้งรัฐบาล 499 อาจารย์นันทนามีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ โดยเฉพาะเรื่องของบาร์โค้ดที่ยังเป็นข้อกังขาแล้ววันนี้เขามีการทดลองทำอะไรนะโหวตก๋วยเตี๋ยว ใช่ค่ะจำลอง ก๋วยเตี๋ยว การเลือกเพื่อที่จะให้ดูว่าสามารถเข้าถึงการตรวจสอบย้อนกลับไปยังผู้เลือกได้หรือไม่ ก็พบว่า เลือกตั้งก๋วย ทำ เตี๋ยว ได้ เนี่ยทำได้ เลือกก๋วย ใช่ไหม เตี๋ยวเนี่ยแหละ ทำได้ เลือกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาทำได้ เพื่อที่จะให้เห็นว่า ก็คื รู้ อ นะ บาร์โค้ด ว่าเลือกใคร โอเค มันสามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับได้ แล้วก็มันสามารถที่จะทำให้รู้ว่าใครเลือกใคร แต่ตอนนี้เขาไม่สนกกตรับรองผลแล้วไงอาจารย์ ก็จริง ๆ แล้วกกตรับรองก็ได้นะคะแต่ประชาชนก็ยังคาใจอยู่ไงก็ต้องให้กระบวนการที่ประชาชนเขาไปร้องต่อศาลว่าตกลงแล้วเนี่ยทางศาลจะเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งเนี้ยเมื่อถูกพิสูจน์แล้วว่ามันไม่เป็นลับมันสามารถที่จะสืบตรวจสอบย้อนกลับได้เนี่ยแล้วอันนี้มันจะสามารถที่จะตั้งรัฐบาลหรือว่าเปิดสภาได้หรือเพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยถ้ามันไม่เป็นลับมันก็ขัดรัฐธรรมนูญ ก็ว่ากันที่ศาลรัฐธรรมนูญ มัน3 ศาลตอนนี้มีคนร้องไปแล้ว อ่า ประมาณ ก็ เกือบ30 รายแล้วที่ร้อง ก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรม ค่ะ แต่ทางนี้ก็เดินหน้าต่อ ก็เดินห ก น้า กตรับรองผลเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวก็จะเปิดประชุม ก็ ใช่ไหมฮะ ก็ เราก็เลือกประธานสภา ใช่ เรื่อง แต่ นายก ประชาช เดิ น ต่อ ก็ยังคาใจอยู่ไงก็กกตก็ทำไป เพราะว่าตอนนี้ประชาชนก็ยังสงสัยอยู่หลายเรื่องมาก เรื่องคะแนนซึ่งณบัตรเนี้ยนะคะคะแนนระหว่างบัตรบัญชีรายชื่อกับคะแนนเขตเนี่ยมันก็ยังแตกต่างกันอยู่ 60,000 หมายความว่าบัญชีรายชื่อเนี่ยมันมากกว่าเขตเนี่ย60,000 ซึ่งมันจะเป็นไปได้ยังไงฮะเพราะว่าเวลาเราได้บัตรเนี่ยเราลงทะเบียนเนี่ยเราจะได้บัตร2 ใบเท่ากัน ทุกคนจะได้2 ใบแล้วก็เข้าคูหา มันมีบัตรเขย่งกันตอนนี้ ก็ไปกาแล้วออกมาก็หย่อนบัตร ถ้าเราหย่อนไม่ครบเนี่ยเขาก็จะหาว่าเราทำลายบัตรใช่ไหมเขาต้องเห็นว่าเราหย่อน2 ใบ เขามี แล้วมันจะไม่เท่ากันได้ยังไงอ่ะ เขามีคนเฝ้าอยู่เขา แล้ว บอก มัน มาหยอดนี่มา ใช่ หยอด ใช่ นี่ ใช่มันใครกินบัตรไปหรอ มันหายไป 60,000 ใบหรือมันเกินมา อาจารย์ครับผมไม่ได้เข้าข้างกกตนะ ค่ะ แต่ บัตร 300,000 กว่าใบที่มันเขย่งที่มันไม่เท่ากันน่ะ อืม เขาเคลียร์กันเหลือแค่ 3 ใบแล้ว ค่ะ ก็ใช่ไง เลอร์3 ใบน่ะเป็นเรื่องเล็กน้อย ค่ะ เขามอง เขามองแบบนั้น โอเคไม่รู้ อ่า แต่ตอนเนี้ยระหว่างบัตรบัญชีรายชื่อกับบัตรเขตเนี่ย อ่า มันยังต่างยังดิฟไปอยู่ 60,000 ก็ ยังดิฟไปอยู่ ผม ค่ะ เรียนอย่างนี้นะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครนะถ้าวันนี้จะเป็นเลือกตั้งโมฆะอะไรก็ว่ากันไปนะครับอยู่สุดแล้วแต่ศาลจะตัดสินออกมา แต่ที่ผมจะพูดก็คือว่า 60,000 ใบสำหรับผมแล้วเนี่ยถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะเพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่หน่วยเดียวไงมันไม่ได้เขย่งที่หน่วยเดียว 60,000 ใบผิดพลาด หรือจังหวัดเดียวผิดพลาด แต่มันกระจายทั้งประเทศ แสนกว่าหน่วย แสนกว่าหน่วยนะครับ 90,000 กว่าหน่วย เอาประมาณอย่างเงี้ย 90,000 นะ 90,000 หน่วยเนี่ย 99,000 กว่า 60,000 ใบเนี่ยมันแค่หน่วยละใบไม่ถึงเลยใช่ไหมนี่พูดตามสภาพของตัวเลขนะครับ เราไม่รู้ว่าไอ้ตัวเลขที่มันผิดพลาดหรือที่มันเลอร์เนี่ย มันเกิดจากอะไร มันไปสุมอยู่ที่จังหวัดไหนหรือหน่วยไหนนะครับอันเนี้ยที่เราไม่เห็นนะเพราะไม่มีการพูดออกมา รู้แต่ว่าจำนวนรวมเนี่ยมันเลอร์นะครับปัญหาที่สองที่พูดว่ารับหรือไม่รับเนี่ยผมบอกว่าความพยายามที่ทำอยู่ขนาดนี้เนี่ยมันเกินขอบเขตของกฎหมายที่บอกว่าให้ลงคะแนนเป็นรับ มันจะไม่รับเพราะอ่านคะแนนปั๊บมันก็คือไม่รับแล้ว เพียงแต่ว่าไม่รับที่ว่านี้ไม่รู้ว่าผมลงให้ใครเท่านั้นเองนะครับความพยายามที่ใช้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์มาจับโน่นนี่นั่นเนี่ยอันเนี้ยมันเกินคนปกติธรรมดาทำไงใช่ไหมครับนะไอ้ที่ศาลเราเคยยกว่าการลงคะแนนหันหน้าเข้าหันหลังให้ครูหาหันหน้าออกหันอะไรอย่างเงี้ยถ่ายมานี่สามารถเห็นว่าเรากาอันนั้นคือไม่รับเพราะเขารู้ว่าเรากาให้ใครแต่อันเนี้ย
ไม่รู้ว่ากาให้ใครยกเว้นที่เรากำลังเอาต้นขั้วกับหางบัตรเนี่ยมาชนกันแล้วใช้เทคโนโลยีว่าคนเนี้ยลงให้ใคร ผมเข้าใจมุมที่ท่านนันทิวัฒน์พูดนะครับมันก็กลายเป็นสิ่งที่มันถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นผมถึงบอกว่าสุดท้ายสุดกระบวนการ ไปที่ศาล เนี่ยไปที่ศาลว่า เพราะว่าทั้งรายการของเราก็มีมุมมองทั้งมุมมองของคุณนันทิวัฒน์มุมมองของอาจารย์นันทนามุมมองมีนะฮะหลายท่านก็จะแชร์มุมมองที่แตกต่างกันออกไป ผมขออนุญาตสั้นๆผมขออนุญาตสั้น ครับ ๆด้วยความเคารพท่านผอ.นันทวัฒน์นะครับว่าจำนวน 60,000 เนี่ยจะมากหรือไม่มากมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ครับ เพราะว่าคนหนึ่งเนี่ยก็เป็น1 สิทธิ์ 1 เสียง ครับ ให้มันจะน้อยกว่านั้นก็แล้วไปล่ะแต่ประเด็นของมันก็คือว่าเสียงของประชาชนก็ต้องน้อยก็ต้อง 60,000 คน ครับ มันไม่ควรจะหล่นน้ำหรือหายไปไหน และมันไม่ควรจะไม่ได้รับการสอบถามหรือการอธิบายความ ครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดให้คนทุกคนเนี่ยไปใช้สิทธิ์เพราะถ้าหากว่าไม่ไปใช้สิทธิ์คุณจะเสียสิทธิ์ ครับ ในการสมัครรับเลือกตั้งห ค รื รั อบ คัดค้านประการใดประการหนึ่ง ครับ อันนี้เป็นหลักการเป็นมาตรการบังคับให้คนทุกคนไปใช้สิทธิ์ ต้องไป ครับ ใช้สิทธิ์ ฉะนั้นเมื่อเขาไปใช้สิทธิ์แล้วรัฐต้องคุ้มครองเขาครับ ว่าสิทธิ์ที่เขาเอาไปใช้เนี่ย ครับ มันไปไหน ครับ ไปยังไง แล้วมันหายไป สมมุติ ได้ ผมอยู่ใน160,000 นั้น ผมก็มีสิทธิ์สอบถาม ถูกครับ และถ้ามือผมสอบถามแล้วเนี่ยในฐานะโทษนะครับ ท่านสวผมเป็นนักกฎหมายเนี่ยคำว่าอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยอธิบายยากนะ ในเรื่องขององค์ประกอบความผิด ในเรื่องของพฤติการการยั่วยุปลูกปั่นให้คนกระด้างกระเดื่องนี่มันต้องมีเหตุการณ์พิเศษพอสมควรนะ ผมอยากจะรู้ว่าสิทธิ์ของผมเป็นไงผมถูกตั้งข้อหาเนี่ยผมอยากจะลาออกจากความเป็นคนไทยเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้จะไปลาออกที่ไหนประการที่ โอเค สาม สั้นๆฮะ ที่ท่านสวพูดเมื่อสักครู่มีการร้องเรียนกันมากในข้อทางแคใจในเรื่องของการจัดการเลือกตั้ง ครับ กกตไม่ใช่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย แต่กกตเป็นหน่วยของการจัดการการเลือกตั้ง2ให้1ให้มีความเที่ยงธรรม ครับ 2ให้บริสุทธิ์ ครับ ความเที่ยงธรรมเนี่ยโอเค ยังตีคุมเครืออยู่ แต่ถามว่าจัดตั้งเลือกตั้งอย่างนี้สุจริตไหมบริสุทธิ์ไหมถ้ามันไม่บริสุทธิ์เกิดข้อเคลือบแคลงสงสัย คุณอย่าไปบังคับใช้กฎหมาย อย่าไปทุบตีอะไรประมาณนั้น สิ่งที่คุณควรจะต้องทำชี้แจง ครับ ชี้แจงให้มากกว่านี้ ไม่ใช่ไปฟ้องเขา ไม่ใช่ไปฟ้องเขา อาจารย์นันทนาคิดยังไงสั้นๆนิดเดียวสรุปนิด ใช่ นึง ค่ะเห็นด้วยคุณศักดาอย่างยิ่งเลยค่ะ ก็คือว่ากกตเนี่ยจะต้องออกมาสื่อสารให้สิ้นสงสัย ครับ ยังไงก็ตามจะบกพร่องผิดพลาดตรงไหน มันจะเขย่งกันตรงไหนอย่างไร ก็ต้องออกมาสื่อสาร แล้วตอนนี้คือกกตไม่สื่อสารเนี่ยเราก็ไม่รู้วิธีการยังไงที่จะเอาข้อมูลจากกกตเหมือนกันเพราะฉะนั้น ครับ ตรงนี้เนี่ยนะคะกกตเป็นหน่วยที่จัดการเลือกตั้งแล้วมันมีความสำคัญมาก เพราะว่าการเลือกตั้งก็คือการที่เอาเสียงของประชาชนเนี่ยไปจัดตั้งรัฐบาลนะคะนั่นก็คือความชอบธรรม ถ้าเผื่อว่าเป็นเจตจำนงของประชาชนที่เลือกมาแล้วเป็นรัฐบาลเขาก็จะมีศรัทธาแล้วก็มีความเชื่อถือนี้ถ้าเผื่อว่ามันคลางแคลงใจเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาตลอดไปว่าตกลงเนี่ยใช่ที่เขาเลือกมาจริง ๆ หรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่กกตควรจะทำเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือออกมาสื่อสาร แล้วก็ออกมาให้สิ้นสงสัยถ้าจะมีการพิสูจน์อะไรก็มาพิสูจน์กัน คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาช่วยกันสื่อสารเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความมั่นใจแล้วการรับรองทั้งสสเขตบัญชีรายชื่อเนี่ยสุดท้ายก็จะได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชน ซึ่งสำคัญมากถ้าเผื่อว่าประชาชนไม่เชื่อมั่นในผลการเลือกตั้งเขาก็จะไม่เชื่อมั่นในรัฐบาลต่อไป อันนี้ก็จะปกครองยากค่ะ ครับ ขอคุณทินครึ่งนาทีเองครับท่านเติมจากอาจารย์ จับเวลานะครึ่ง ครับ นาทีจับเวลา 29 วิก็ได้ โอเคมา ท่านนายกรัฐมนตรีจะเห็นไหมครับ ด้วยความเคารพท่านนายกอนุทินนะ การเลือกตั้งเนี่ยซื่อสัตย์โปร่งใสหรือไม่กับการจัดตั้งรัฐบาลตีคู่กันมาเลย จนการจัดตั้งรัฐบาลแซงหน้าไปเลยนะไอ้เรื่องโมฆะเรื่องสุจริตหรือเปล่าล้าหลังไปเลย จนจะตั้งครม.แล้วเนี่ยผมฝากท่านนายก ครับ ท่านอนุทินเนี่ย ฮะ ถ้าท่านจะเท่ท่านจะแมนมากกว่านี้นะ ท่านประสานงานกับกกต.ครับ ให้ทำความเข้าใจสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาเคลือบแคลงสงสัย ในฐานะผู้เป็นโหวตเตอร์ผู้ไปใช้สิทธิ์เนี่ย ครับ แล้วค่อยตั้งรัฐบาลเนี่ยอันเนี้ยท่านจะได้รัฐบาลที่
ที่ดีมากเลย ฝากด้วย ฝากด้วย โอเคครับ และ เห็นไหมที่เมืองช ท่าน น ใช้ เนี่ย เวลาเกิน30 วิแล้วครับ ที่เมืองชนเนี่ยที่เมืองชนเนี่ยไม่ตอบเลย โอ้ย ใบกินหมดเลยทุก โอเค กกตเนี่ย โอเค เห็นไหม อ่ะ ท่านนายกต้องมีจัดการ เอาอย่างนี้คุณผู้ชมเราคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ประเทศก็ต้องเดินหน้าต่อไป ผมเชื่อว่ารัฐบาลชุดใหม่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหน้าตาแบบไหนนะ ไม่ว่าใครจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็แล้วแต่เนี่ยโจทย์ใหญ่สำคัญเลยคือปากท้องของประชาชนก่อน อันเนี้ยผมบอกได้เลยนะครับแล้วสถานการณ์ที่ตะวันออกกลาง มันก็ไม่ได้ช่วยส่งเสริม อะไรเลย ในข้อนี้แต่ว่าคุณนันทิวัฒน์บอกว่ามันมีข้อดีมีมุมดีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะให้คุณนันทิวัฒน์ปิดท้ายว่าไอ้มุมดีของที่มันเกิดสงครามที่ระหว่างอิหร่านกับสหรัฐกับอิสราเอลมันคืออะไรนะครับคุณผู้ชม แต่ผมขอสรุปอย่างนี้คือรัฐบาลใหม่ปากท้องความมั่นคง นี่คือเรื่องสำคัญสำหรับประเทศของเรา2 อย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อให้ประเทศของเราเดินหน้าต่อไป ไม่ว่ารัฐบาลนั้นจะเป็นไหนเอาละคุณผู้ชมข้อดีมุมดีเรียกว่าข้อดีเลยมุมดีของสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่อิหร่านคืออะไรฮะท่านสั้น ประการแรกสุดนะครับรัฐบาลใหม่เนี่ยควรจะรีบสร้างนโยบายนะวันนี้เนี่ยประเทศในกลุ่มอ่าวอาหรับทั้งหมดเลย ๆครับ จำเป็นต้องสร้างบ้านเมืองใหม่ ต้องการแรงงานจำนวนมหาศาล ครับ เราต้องเตรียมแรงงานไทยที่จะเดินทางไปทำงานในตะวันออกกลางนะครับโอ้ผมว่า100,000 คนยังเอาไม่อยู่เลย ครับ นะครับมันต้องมีการเตรียมแรงงานพวกนี้ โอเค บริษัทซับคอนแทคต่างๆ ที่จะไปสร้างงานสร้างเงินกลับมา อันเนี้ยเราต้องเตรียม ครับ นะครับอันที่สองก็คือว่าระหว่างที่เขาสร้างบ้านแปลงเมืองกันใหม่เนี่ยเขาจะอยู่ที่ไหน รีบไปชวนเขาเข้ามาพักอาศัยอยู่ในบ้านเราสัก 3 ปี 4 ปี พร้อมโอนเงินเข้ามาจะคนละกี่แสนกี่ล้านก็ว่าไปนะครับเราจะได้เงินเข้ามาเป็นก้อนเป็นกำในระหว่างที่การท่องเที่ยวมันฟุบนะผมไม่รู้ว่าสนามบินในตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะดูไบไม่ว่าจะกาตาร์มันจะลงได้ไหมนะครับมันอาจจะพังไปหมด การบินไทยอาจจะพังงาดขึ้นมาอีกนะครับด้วยจำนวนฝูงบินที่เราต้องไปชดเชยนะสนามบินสุวรรณภูมิของเรานี่แหละนะครับผมนี่คือมุมดีที่ผมเห็นนะแปลว่าแต่ว่ารัฐบาลต้องเตรียมทุกอย่างรองรับให้ดี ครับ นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นมุมที่อาจจะถ้าเรามองเกมขาดแล้วเราเตรียมตามถูกต้องมันก็จะเป็นประโยชน์ของประเทศเรานะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับมาดูโหวตกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมคิดว่าอิสราเอลสหรัฐนะฮะที่ปะทะกับอิหร่านนะฮะจะยืดเยื้อหรือไม่นะครับยืดเยื้อ 71% เลยนะฮะไม่ยืดเยื้อ 19%ไม่แน่ใจที่ 10% นะครับคนโหวตเข้ามาประมาณ 5,000 กว่าโหวตฮะขอบคุณมากครับสำหรับทุกการโหวตทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็มีท่านหนึ่งที่ผมเห็นว่าถามคอมเมนต์เข้ามาซ้ำๆอยู่นะฮะไม่รู้จะตอบดีหรือเปล่านะ มีซ้ำๆอยู่นะครับผมเขาเคลือบแคลงใจบอกว่ารายการเราเป็นช่องสลิมหรือเปล่าผมบอกว่าเมื่อวานก่อนยังบอกว่าเราเป็นช่องส้ม อันนี้คุณผู้ชมตัดสินเอานะฮะวันนี้ขอบคุณอาจารย์นันทนาครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ วันนี้ผมเจอครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ